สวัสดีครับเป็นยังไงวันนี้เมื่อวานเราก็ได้คุยกับเพื่อนนะว่าแต่วันนี้มาตอบคำถามเนาะเป็นคำถามทั่วไปเกี่ยวข้องกับสุขภาพช้างก็ได้ดูคลิปสัมภาษณ์ของผมอืมจริงๆน่าจะสัมภาษณ์ช้างมั้งเนาะว่าทำไมถึงมาถึงตอนนี้ได้ทำไมถึงเป็นช้างได้อันนี้น่าสนุกดีเขาน่าจะมีสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษให้ไปสัมภาษณ์ช้างที่บ้านที่ปางช้างไปเลยเนาะนี่น่าสนุกดีสวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่นะครับ เอเราน่าจะเขียนอะไรสักอย่างตอนแรกจริงๆวันเนี้ยว่าจะลองทำไลฟ์เรื่องอะไรแปลกๆขึ้นมาแต่ว่ายังไม่ได้คิดก็เลยคิดไม่ทันก็เลยยังไม่ทำนะครับไลฟ์เรื่องปกติไปก่อนแล้วค่อยว่ากันว่าจะเอาเรื่องอะไรอ่าอันนี้อะไรมาแล้วยังไม่มาเลยครับตอนนี้ยังเช้าอยู่เลยที่นี่8:31 นาทีที่อเมริกานะครับอากาศตอนนี้ก็เริ่มจะเย็นแล้วนะเมื่อวานเนี่ยลงไปอยู่ที่ประมาณ15-16องศาแต่ว่าอันนั้นก็คือเทียบกับที่บอสตันนี่คือถือว่าอุ่นนะครับคุณแอมฟี่บอกว่าไหนนี่คือลูกไหนหรือตัวไหนนะครับไม่รู้เหมือนกันเนาะอืมนักร้องดังเป็น VKH ยังไม่ได้ไปอ่านข่าวเลยครับเดี๋ยวคงต้องไปดูก่อน แต่คาดว่ามันน่าจะเป็นโรคที่ชื่อว่า Vokoyanagi Harada Syndrome นะครับพวกนี้มันเป็นภูมิต้านทานต่อต้านส่วนต่างๆของร่างกายก็จะมีเรื่องหูเรื่องผิวหนังแล้วก็เรื่องตาเป็นหลักเนาะพวกนี้มันบางทีมันตาบอดสองข้างฉับพลันได้เลยนะแต่มันก็รักษาได้อยู่เอาไว้ผมไปอ่านข่าวก่อนแล้วกันยังไม่รู้ว่านักร้องคนไหนที่พูดถึงเลยแต่จริงๆต่อให้พูดถึงนักร้องผมก็ไม่รู้จักอยู่ดีว่าคนไหนเป็นนักร้องชื่ออะไรเดี๋ยวลองไปอ่านก่อน ขอบคุณ Annie Jack นะครับที่สนับสนุนมานะฮะเราได้ลูกโป่งไปเป็นคนแรกเลยดาร์ r โรซี่นอนอยู่ข้างล่างนี่แหละนะฮะวันนี้มาทันเหรอผมก็มาทันเหมือนกันเนาะเอออันนี้มีคนส่งอะไรแปลกๆมาให้ด้วยนี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะครับเดี๋ยวต้องลองดูช่วงนี้ก็มีข่าวมาเรื่อยๆเนาะหลายอย่างอย่างที่อเมริกาตอนนี้สิ่งที่ดังที่สุดก็แน่นอนไม่พ้นเรื่องของ presidential debate ผมไม่รู้ว่าใครดูบ้างเนาะผมดูไปช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็มีดูไฮไลท์หลังจากนั้นตามมาอีกนะ ก็แน่นอนคือคนวิเคราะห์เรื่องพวกนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะไปดูช่องไหนถ้าเกิดว่าคนที่ดูช่องที่เขาโปรเดโมแครตอันนี้ก็จะฟังแล้วก็เข้าใจแล้วโอ้โหแฮร์ริสนี่ดีมากชนะแหลกลานเป็นการดีเบตที่ดีที่สุดแต่พอไปฟังช่องที่เขาโปรริพับลิกันอันนี้ก็โอ้แฮร์ริสนี่เป็นยังไงเจอทรัมป์เข้าไปแน่แพ้ไปเลยเราก็แบบตกลงกันดูช่องเดียวกันหรือเปล่าวะเนี่ยคือเข้าข้างกันชัดๆแต่ละคนนะ อืมการเมืองก็เป็นแบบนี้แหละเข้าข้างแต่ละฝ่ายแต่ก็แน่นอนถ้าให้ผมฟังดูของทรัมป์เนี่ยพูดไม่มีเหตุผลอะไรสักอย่างเนาะพูดใช้แบบพูดเดิมๆอะอย่างเดิมเลยอย่างเดิมตลอดเวลาถ้าถามผมนะก็รู้สึกว่าไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเท่าไรนักร้องชื่อกิตตรีแมนแต่ผมไม่รู้จักเลยขนาดนักร้องวัยผมยังไม่รู้จักเลยคิดว่าผมจะไปรู้จักนักร้องวัยรุ่นเหรอเออแน่ใจเดี๋ยวต้องลองไปดูนะครับ ไปอ่านข่าวแล้วค่อยว่ากันว่าจะคุยเรื่องอะไรดีได้นัดจี้หูดวันที่25ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเลยครับก็ไปเฉยๆอย่าเอานิ้วเข้าปากแล้วจะเอาเข้าไปในปากทำไมนี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะแต่โรค VKH นี่มันไม่ใช่โรคแปลกประหลาดนะเรารู้กันมาตั้งชาติหนึ่งแล้วสมัยผมเรียนอยู่ก็เจอนะครับคุณวัชราพรบอกว่าเป็นคนที่7อืมก็ดีแล้วครับคนที่7นี่เป็นคนที่ใช่หรือคนที่ไม่ใช่เนาะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันเนาะ แบคทีเรียในลำไส้ได้รับยาฆ่าเชื้อทางสายน้ำเกลือแต่ยังถ่ายบ่อยครั้งสามารถหยุดทานยาหยุดถ่ายได้หรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับเชื้อมันเป็นเชื้ออะไรนะครับเชื้อบางชนิดทานได้เชื้อบางชนิดทานไม่ได้นะครับอย่างเช่นถ้าเป็น C. diff เนี่ยทานไม่ได้
ทานแล้วยิ่งแย่นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแค่ toxin ธรรมดาจากพวกE. coli อย่างเงี้ยหรือว่าเชื้อไวรัสเนี่ยทานได้นะครับดังนั้นก็ถามคุณหมอเขาเลยนะว่าของคุณทานได้หรือไม่ได้นะครับ คลิปน้ำท่วมระวังโรคอะไรเป็นประโยชน์กับประเทศไทยตอนนี้ก็คือคลิปนั้นเนี่ยมันผมทำมาเพื่อคนที่เขาอยู่ในสถานการณ์นั้นจริงๆเลยว่าเขาต้องดูอะไรบ้างแล้วก็คนที่เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนาะแต่แน่นอนว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยสนใจหรอกเขาสนใจอะไรรู้ไหมเขาสนใจโอ้โฮน้ำท่วมมันโหดร้ายหนักหนาสนใจถึงความน่ากลัวของน้ำท่วมแต่เขาไม่ได้สนใจหรอกว่าคนที่อยู่ในสภาวะนั้นเนี่ยมันจะต้องระวังอะไรบ้างนะครับดังนั้นเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีคนไปดูคลิปนั้น มากน้อยแค่ไหนเท่าที่ผมเดานะคลิปนั้นไม่ค่อยมีคนสนใจเท่าไรนะเพราะว่าคนสนใจเรื่องน้ำท่วมไม่ได้สนใจว่าโรคอะไรมากับน้ำท่วมมันสนใจว่าน่ากลัวยังไงเช่นเหมือนกับพายุเฮอริเคนเข้าน่ากลัวขนาดไหนพายุไต้ฝุ่นเข้าน่ากลัวยังไงเนี่ยสนใจเรื่องนี้นะแต่ไม่สนใจว่ามันทำให้เกิดอะไรขึ้นสนใจแค่ว่าบ้านพังได้ยังไงนะแขนขาอ่อนแรงตรวจแล้วเป็นเส้นเลือดตีบมีโอกาสติดเตียงมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่ว่าตีบมากแค่ไหนครับแล้วถ้าอ่อนแรงนี่อ่อนแรงแค่ไหนเหมือนกันนะ ถ้ามันเป็นเส้นเลือดที่มันตีบเยอะปุ๊บเนี่ยอ่อนแรงเยอะโอกาสติดเตียงก็สูงขึ้นนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยมีจิตใจสู้ในการทำกายภาพแค่ไหนถ้าเป็นแบบจิตใจเหมือนเด็กเลยนะคือสู้แหลกลานเลยล้มกี่ครั้งก็ลุกนะวันๆอยู่ไม่นิ่งเลยถออกกำลังกายเดินไปเดินมาตลอดเวลาไอ้พวกเนี้ยโอกาสติดเตียงยากมากแต่ถ้าเป็นเหมือนคนแก่โอ๊ยไม่ไหวแล้วถามหมอว่าต้องออกกำลังกายกี่ครั้งเมื่อไหร่มันมีในหัวว่าต้องทำกี่ครั้งต้องทำบ่อยแค่ไหนแล้วเนี่ยไอ้พวกนี้แหละโอกาสติดเตียงสูงนะครับคือรู้เลยว่าไม่ค่อยยอมปฏิบัติตามแล้วก็พยายามช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยก็จะมีปัญหาได้นะครับแคลเซียมแมกนีเซียม2เม็ดช่วยการนอนหลับจริงหรือเปล่าแมกนีเซียมอะช่วยแต่แคลเซียมไม่เกี่ยวกันนะครับแต่จะช่วยมากน้อยแค่ไหนแล้วแต่คนเนาะกำลังดูหลานม่าอันนี้น่าสนุกเลยครับดูหลายๆรอบเนาะหลานม่านี่สนุกดี ฟังลูกช้างสัมภาษณ์สุดแสนจะเท่เราต้องฟังช้างพูดภาษาช้างบ้างเนาะข่าวว่าทานมะเขือเทศที่ยังไม่สุกคือสีเขียวทำให้ตับพังจริงหรือเปล่าโอ้มั่วแล้วเนี่ยข่าวที่ไหนอีกล่ะเนี่ยถ้าเป็นข่าวคงข่าวมั่วๆนะครับขอบคุณพริมที่ส่งกุหลาบมาให้นะครับอืมโ o โ o ยานากิฮาราดะก็ไปเราเดี๋ยวค่อยลองเล่าดูไม่รู้ว่าเขาอาการเริ่มต้นยังไงด้วยเนาะเดี๋ยวเราลองไปดูคุณไหมไปเลี้ยงหนูเลี้ยงเสือที่บ้านจบยัง นี่นอกเหนือจากคุณหมายเขาเลี้ยงเสือแล้วเขายังเลี้ยงหนูอีกนะไม่รู้ว่ามีสัตว์ตัวไหนที่เขาเลี้ยงอีกหรือเปล่านอกจาก2องอย่างนี้นะครับอันนี้แปลกดีตีมันไปด้วยระวังนะยิมจะพังเอาไลฟ์คู่กับน้อง Emuno เดี๋ยวต้องรอน้องเขาว่างก่อนนะช่วงนี้น่าจะเรียนหนักพอสมควรนะครับผิว Glutathione อันตรายหรือเปล่าเพราะถ้าฉีดถูกต้องก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ Second generation antihistamine ทำไมเขายังผลิต First Gen เป็นจำนวนมากๆ เพราะว่า First Gen เนี่ยมันช่วยเรื่องน้ำมูกไหลในคนที่เป็นหวัดนะครับอันนี้เป็นอาการเป็นสิ่งแรกเลยที่มันยังดีอยู่นะครับแล้วก็ First Gen ส่วนใหญ่มันออกฤทธิ์ค่อนข้างที่จะเร็วพอสมควรนะครับเช่นถ้าสมมุติว่าใครเป็นหวัดแล้วเนี่ยได้ First Gen มาเนี่ยถูกต้องแล้วได้ chlorpheniramine อะไรพวกเนี้ยถูกต้องแล้วแต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นหวัดแล้วได้แบบ loratadine อย่างเงี้ยนะเออ อันเนี้ยผิดแล้วมันมีหมอหลายคนซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาเรียนอะไรมากันแน่นะยังจ่าย Second Generation ตอนที่เป็นหวัดอยู่เลยซึ่งมันไม่ได้ผลนะครับไอ้ Second Generation เนี่ยมันมีฤทธิ์ในการแก้แพ้อย่างเดียวส่วนฤทธิ์ที่เราต้องการในเวลาที่เราเป็นหวัดเนี่ยคือ anticholinergic ซึ่งมีในเจเนอเรชัน1เท่านั้นเจเนอเรชัน2มันไม่มีแม่จบหมออะไรมาวะเนี่ยพวกนี้คือดูแล้วแบบรำคาญลูกตามากเพราะว่าหมอหลายคนจ่าย นะเพื่อนผมบางคนก็จ่ายเหมือนกันแล้วแบบเฮ้ยเดี๋ยวไอ้พวกมึงนี่เรียนอะไรวะใช้
ได้เรียนหรือเปล่าเนี่ยเราก็รู้สึกแปลกประหลาดนะแล้วส่วนใหญ่โรงพยาบาลเอกชนก็จ่ายแบบเนี้ยจ่ายมาเป็นชุดเลยชุดหนึ่งก็มียาหลายๆตัวรวมทั้งไอ้นี่ด้วยแล้วแบบโอ้ไม่มีประโยชน์เลยถ้าอยากจะอืมคือเขาบอกว่าเฮ้ยกินแล้วมันไม่ง่วงมันไม่ง่วงแต่มันก็ไม่ได้ผลเหมือนกันเว้ยแต่ถ้าอยากจะแบบได้ผลแล้วไม่ง่วงก็แจกยาพ่นจมูกสิใช่ไหมมันก็มี ipratropium ตัวเนี้ยมี anticholinergic ตรงๆเลยไม่ง่วงด้วยไม่ใช่ antihistamine อีกต่างหากนะครับ เชียงรายน้ำท่วมหนักก็เป็นกำลังใจให้นะครับตอนนี้ก็รู้สึกท่วมโหดสลัดมากมายเลยตอนนี้อืมคือเรื่องเชื้อราหลังน้ำลดก็เดี๋ยวคงจะต้องไปเล่าอีกทีเนาะเพราะว่าเชื้อราเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่เชื้อราที่เป็นที่ผิวหนังเนาะเป็นเชื้อราในปอดด้วยเชื้อราในปอดไม่ใช่เชื้อราในปอดปกติมันจะเป็นภูมิแพ้ชนิดหนึ่งแล้วมันก็ไม่หายด้วยไอเรื้อรังหายใจเหนื่อยหอบแล้วก็ไปตรวจก็เจออะไรแปลกๆอยู่นะครับแต่ไม่แน่เดี๋ยวอาจจะเอามาเตือนอีกรอบหนึ่งเนาะ อายุ80ปีอยู่ไอซียูโดยไม่ได้เซ็น DNR ก่อนหน้าลูกหลานตกลงกันไม่ได้กรณีอย่างนี้โรงพยาบาล handle เคสแบบนี้อย่างไรครับปั๊มสิครับนะถ้าไม่ได้เซ็นมาก่อนตกลงกันไม่ได้เราปั๊มก่อนเลยนะครับแต่ถ้าปั๊มไปแล้วยังตกลงกันไม่ได้แล้วก็แนวโน้มที่จะปั๊มแล้วชีวิตรอดเนี่ยน้อยหรือว่าถ้าปั๊มหมดแล้วมันไม่ค่อยช่วยอะไรเนี่ยเราก็จะปั๊มแค่พอเป็นพิธีนะครับพอเป็นพิธีหมายความว่า30นาทีไม่รอดหยุดนะครับ ไม่มีการต่ออะไรทั้งสิ้นนะครับหรือบางครั้งเนี่ยถ้าปั๊มไปแค่แบบ5นาที10นาทีแล้วแบบแนวโน้มมันโอ้โฮมันไม่ได้แน่ๆเลยอย่างเงี้ยอันนี้เราอาจจะหยุดเลยตั้งแต่แรกนะครับควรดื่มน้ำวันละกี่ซีซีวันหนึ่งวันละ2ลิตรนะครับถ้าดูคลิปเรื่องปัสสาวะบ่อยกลางคืนก็ควรจะไปดูคลิปเรื่องวันหนึ่งเราควรจะกินน้ำเท่าไรนะบอกไว้แล้วด้วยว่าทำไมถึงต้องกินขนาดนั้นนะครับนอนประมาณ3ทุ่มควรหยุดน้ำก่อนนอนกี่ชั่วโมงก็อย่างน้อยก็ชั่วโมง2ชั่วโมงเป็นต้นไปนะครับ โรคไหลตายคือร่างกายขาดน้ำไม่จริงครับอันนี้ไม่รู้ไปได้ยินมาจากไหนนะครับผมเคยทำเรื่องโรคไหลตายไปแล้วมันเกิดจากการที่เรามีตัวรับผิดปกตินะครับหรือเรียกว่า Potassium Channel ผิดปกติที่หัวใจหรือบางทีอาจจะเป็น Channel อย่างอื่นเช่น Sodium Channel หรือว่าตัวอื่นๆนะครับทำให้เกิดหัวใจเต้นผิดปกติได้นะครับไม่เกี่ยวอะไรกับการขาดน้ำนะครับ ทำไมเวลากินข้าวอิ่มง่วงแล้วอยากนอนเออก็เกี่ยวส่วนใหญ่มันเกี่ยวข้องกับพวกฮอร์โมนเนี่ยแหละโดยเฉพาะพวกอินซูลินพวกนี้นะครับอืมพวกนี้มันก็จะทำให้เรามีการกระตุ้นการดูดซึมกรดอะมิโนบางชนิดที่ทำให้ง่วงเช่น Tryptophan อย่างงี้เป็นต้นก็จะกินแล้วก็ง่วงๆหน่อยนะครับอืมมีอะไรอีกเนี่ย เมื่อวานผมไปเล่นอะไรที่มันสนุกดี คือจำเรื่องที่ผมคุยอ่างานวิจัยของคนไทย2คนได้ไหมครับที่พยายามจะเอาวิทยาศาสตร์ในด้านของอะไรนะควอนตัมมารวมกับอ่าทางด้านไหนไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวลองหาชื่อไอ้แต่ผมจำชื่อไม่ได้ว่ามันชื่อว่าอะไรนะเดี๋ยวลองหาแป๊บหนึ่งเพราะว่าผมเซฟไว้ในเครื่องด้วย เป็นเปเปอร์ของฟิสิกส์นี่ชื่อ On the Same Origin of Quantum Physics and General Relativity from Riemann Geometry and Planck Scale Formalism คืออันเนี้ยมันเป็นอะไรที่มีคนไทย2คนเขียนแล้วก็มี drama กันอยู่นะครับเพราะว่ามันคนหนึ่งอะเป็นนักฟิสิกส์ที่อาวุโสแล้วแกก็มาวิจารณ์งานเปเปอร์ตัวเนี้ยนะครับแล้วผมก็บอกว่าเนี่ยในยูทูบมันก็มีคนหนึ่งเป็นนักฟิสิกส์นะ มาวิจารณ์เปเปอร์ตัวนี้เสียเสียหายเลยคือแบบโอ้โฮห่วยแตกเลยขนาดนั้นนะครับซึ่งผมเนี่ยไม่รู้เรื่องผมก็อยากจะวิเคราะห์ด้วยตัวเองเหมือนกันอยากรู้ว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงกันแน่ผมก็เลยเอาไอ้เปเปอร์ตัวเนี้ยดาวน์โหลดมาแล้วก็อัปโหลดมันเข้าไปใน ChatGPT และ ChatGPT วิเคราะห์ออกมาว่ามันมีอะไรที่เป็นปัญหากับงานตัวนี้ไหมคือ ChatGPT ด่าแหลกเลยนะด่าแบบโอ้โฮเสียหายมากโอ้โฮผิดตรงโน้นผิดตรงนี้เต็มไปหมดคือสรุปว่า เปเปอร์เนี้ยถ้างั้นน่ะหลายแหล่งตรงกันแล้วครับว่า
มันมันมีข้อผิดพลาดแบบมหาศาลโดยเฉพาะเรื่องของการคำนวณแล้วก็เรื่องของการที่เขาเรียกอะไร assumption ต่างๆนะมันไม่ถูกต้องเยอะแยะไปหมดแสดงว่าเปเปอร์เนี้ยถ้าเกิดมีการเขียนถึง editor นะโอ้โฮเสร็จโดนถอนแน่นอนนะเพราะว่าตอบมาก็คงตอบไม่ได้นะครับตัดต่อมน้ำลายแล้วหมอบอกว่าจะเป็นแผลเป็นทำไมรู้สึกนูนๆให้นวดมันจะหายไหมครับถ้าหมอเขาบอกว่าหายมันก็น่าจะหายเนาะอืมตรงนี้ต้องถามหมอที่เขาตรวจดูว่ายังไงบ้างนะครับพายุ Haiyi ที่เวียดนามลมแรงก็เป็นภาพจริงครับ โดนแมวข่วนแล้วหมอให้ฉีดวัคซีนบาดทะยักเข็มที่3ก่อนกำหนดห่างจากเข็ม2 4เดือนจะมีผลอะไรไหมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเท่าไรนะครับแต่โดยทั่วไปถ้าห่างแบบเราฉีดไปแล้ว4เดือนมันไม่น่าจะแย่ขนาดนั้นครับน่าจะโอเคอยู่อยากให้คุณไหมลองเลี้ยงช้างอยู่เออนั่นสิพรุ่งนี้ศุกร์13วันต่อไปก็เสาร์14เนาะอันนี้น่าจะดีเป็น Rheumatoid รักษาด้วยวิธีฉีดสเต็มเซลล์บำบัดได้หรือเปล่าไม่ได้ครับไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นเลย จริงๆผมว่าเดี๋ยวผมทำเรื่อง stem cell ดีกว่าไหนๆก็มีแต่คนสนใจว่ามันเอาไปทำอะไรได้บ้างนะคือ stem cell เนี่ยเดี๋ยวพูดคร่าวๆให้ฟัง stem cell ที่เราใช้กันในปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่สามารถเอาไปรักษาโรคอะไรได้เลยนะครับโรคที่รักษาได้เนี่ยก็จะมีโรคที่เกี่ยวข้องกับไขกระดูกแล้วก็มะเร็งเม็ดเลือดเช่น leukemia lymphoma บางอย่างนะครับmultiple myeloma neuroblastoma บางตัวแล้วก็ไขกระดูกฝ่อ aplastic anemia พวกนี้เป็นต้นที่เหลือเนี่ยยังไม่ได้เลยนะ ที่บอกไปฉีดเข้าไปในข้อทำให้หายปวดข้อหายเสื่อมฉีดเข้าผิวหน้าทำให้ดูเด็กนะครับฉีดเข้าเส้นเลือดเพื่อที่จะชะลอวัยนะพวกนี้เนี่ยคือไม่ได้ผลสักอย่างแล้วก็ยังอยู่ในขั้นทดลองเริ่มแรกอยู่นะครับแล้วมันมีหลายอย่างที่เราต้องกังวลนะในประเทศไทยเนี่ยก็มีการบอกว่าเอาเอาสเต็มเซลล์มาจากเท่าที่ผมค้นดูนะมี2แหล่งก็คือแหล่งแรกเนี่ยเอามาจากน้ำคร่ำอีกอย่างหนึ่งก็เอามาจากตัว รกเด็กนะครับเลือดจากรกแล้วก็ตัวสายรกนะคอร์ดบลัดกับคอร์ดสเต็มเซลล์พวกนี้นะครับมันมีข้อกังวลหลายอย่างนะอย่างแรกคือมันกลายไปเป็นเนื้องอกได้นะครับถึงแม้ว่าจะเจอน้อยแต่มันเจอได้อันที่2การเอามาเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงเซลล์พวกนี้บางทีมันทำให้เกิดเซลล์แก่หรือ senescence นะครับซึ่ง senescent cell เนี่ยมันจะทำให้เกิดการอักเสบต่างๆนะครับแล้วที่สำคัญคือ stem cell เราไม่สามารถควบคุมมันให้กลายไปเป็นเซลล์ที่เราต้องการได้ stem cell เนี่ยมันมีความสามารถมากน้อยแตกต่างกัน เช่นสมมุติว่าเป็นเซลล์ไข่ที่เพิ่งผสมมาใหม่เนี่ยอันเนี้ยเราจะเรียกว่า totipotent stem cell คือเพิ่งกลายไปเป็นทุกอย่างในโลกนี้ได้เลยนะรองลงมาก็เป็น pluripotent stem cell คือกลายเป็นหลายอย่างได้ยกเว้นเนื้อเยื่อที่มันไม่ใช่ของ embryo นะรองลงมาคือ multipotent stem cell คือชื่ออันที่มันกลายไปเป็นหลายๆอย่างได้ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นพวกเนี้ยที่เราใช้กันใช้เซลล์มาจากรกจากเลือดจากอะไรพวกเนี้ยคือ stem cell พวกเนี้ยนะครับแล้วสุดท้ายก็เป็น unipotent stem cell คือ เลือกที่จะกลายไปเป็นตัวใดตัวหนึ่ง เช่นstem cell ของผมอย่างเงี้ยเส้นผมที่มันทำในการผลิตเม็ดสีอย่างเงี้ย unipotent stem cell ถ้าเราได้ตัวนี้มาแล้วไปฉีดตรงผมนะมันก็กลายเป็นผมขึ้นมาจะไม่กลายเป็นอย่างอื่นนะครับอืมนั่นแหละแต่ข้อเสียของมันก็คือ1มันกลายไปเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับในขั้นตอนแต่ละขั้นตอนที่เจริญเติบโตเนี่ยเราเอามาเลี้ยงข้างนอกเลี้ยงแล้วมันอาจจะแก่ไปทำให้ไม่ได้ผลก็ได้ทำให้ก่อการอักเสบก็ได้ มีการติดเชื้อก็ได้ถ้าเราเอามาจากคนอื่นแล้วพวกนี้เราเอามาจากคนอื่นทั้งนั้นนะครับเราเอามาจากรกเอามาจากทางอื่นหมดเลยถ้าเอามาจากคนอื่นน่ะโอกาสที่จะมีการต่อต้านมีถึงแม้มันจะน้อยแต่มันก็มีนะครับน้อยเพราะว่าเขาเอามาจากรกเอามาจากพวกเซลล์ตัวอ่อนพวกนี้โอกาสต่อต้านน้อยมากนะแต่มันไม่ได้แปลว่าเป็นศูนย์นะครับและที่สำคัญคือหลังจากเอามาฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยมันควบคุมไม่ได้ว่าจะกลายไปเป็นเซลล์อะไรนะ มันอาจจะเป็นกล้ามเนื้อเป็นหลอดเลือดเป็นคอลลาเจนก็ได้หรือเป็นพังผืดขึ้นมาก็ได้นะหน้าเป็นพังผืดขึ้นมาหนาๆก็ได้นะครับหรือมันจะก่อให้เกิดอาการอักเสบก็ได้ยิ่งฉีดพวกนี้บ่อยก็ยิ่งมีปัญหาที่สำคัญคือ stem cell เนี่ยมันควรจะถ้า ideal ในอารมณ์คติก็คือมันเข้าไปตรงนั้นมันแปลงเป็นสิ่งที่ร่างกายต้องการแล้วมันควรจะอยู่กับเราแต่เปล่าครับ stem cell ปัจจุบันเนี่ยที่ทำเนี่ยมันอยู่ได้ไม่นานครับอ่าแล้วคนอื่นบอกว่าเฮ้ย6 เดือนไปฉีดครั้งปีหนึ่งไปฉีด2 ครั้งหรืออะไรแล้วแต่เนี่ยนะครับ อันนี้มันก็
ยังมีปัญหาอยู่นะครับเพราะว่ามันไม่สามารถอยู่ตรงนั้นได้ถาวรมันอยู่แล้วมันก็ตายไปนะครับมันยังไม่สามารถรวมเข้าไปกับเซลล์ของเราได้ปัญหาก็มีอีกถ้าสมมุติว่าเขาทำให้มันรวมกับเซลล์เราได้เกิดอะไรขึ้นนั่นแหละเกิดปัญหาแน่นอนเพราะว่าเราจะเกิดภาวะหนึ่งซึ่งเรียกว่า mosaicism คือมีเซลล์2แบบอยู่ด้วยกันเซลล์ของคนที่ให้มาแล้วก็เซลล์ของเราเองไอ้เซลล์ของคนที่ให้มาเนี่ยถ้ามีความผิดปกติทางพันธุกรรมอะไรสักอย่างซึ่งอาจจะเกิดจากสิ่งคนที่เราเอามาก็ได้นะ หรือเกิดจากการเลี้ยงเซลล์ข้างนอกก็ได้ มันเกิดอะไรก็ได้เลย คราวนี้แหละสนุกแน่นอนมันจะเกิดอะไรขึ้นมาก็ไม่มีใครรู้แล้วอาจจะเป็นมะเร็งขึ้นมาเป็นต่อมอะไรสักอย่างขึ้นมาผลิตคอลลาเจนผิดปกติขึ้นมาเต็มไปหมดนะครับดังนั้นถ้าถามผมนะ stem cell ยังไม่เหมาะกับการมาใช้อะไรทั้งสิ้นจนกว่ามันจะมีงานทดลองที่มากกว่านี้ยกเว้นคุณทำมันเพื่อการทดลองของคุณเองอันเนี้ยอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ขอบคุณคุณทริปนะครับที่สนับสนุนมานะครับเราให้ลูกโป่งก่อนเลยนะฮะแล้วก็คุณรังสียานะครับนี่ผมจบแพทย์ที่ไหนเป็นที่จุฬาครับรุ่น56เนาะน้ำลายเยอะมากกลางคืนสีน้ำตาลเป็นอะไรสีน้ำตาลก็มักจะเป็นพวกฝุ่นหรือเลือดเรานี่แหละอาจจะกัดปากหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะถ้าน้ำลายเยอะมากก็ลองไปตรวจดูว่ามันมีอะไรอยู่ในช่องปากเราที่มันผิดปกติหรือเปล่านะครับแล้วก็บางคนนอนหลับผิดปกติก็ต้องไปตรวจเหมือนกันอืม เอ่อกิน Finax แล้วผมร่วงนานๆมีปัญหาอะไรหรือเปล่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเป็นซีสต์ในรังไข่ผ่าแล้วยังเป็นซ้ำควรผ่าตัดรังไข่ออกหรือเปล่าอันนี้ผมว่าแล้วแต่เนาะถ้าสมมุติว่ามันเป็นเยอะมากแล้วก็อาการเยอะเนี่ยควรจะผ่านะครับอายุ9ขวบรูปร่างปกติเป็นภูมิแพ้บางครั้งตื่นมาบ่นปวดท้องเป็นอะไรอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเลยคือเด็กเวลาปวดท้องเนี่ยไม่ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะควรจะต้องพาไปตรวจก่อนให้แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับ เป็นกรดไหลย้อนทำไมง่วงนอนทั้งวันมันอาจจะทำให้คุณนอนไม่หลับก็ได้นะกลางคืนถ้ามีกรดไหลย้อนหรือบางคนก็กลายไปเป็นคนที่มีปัญหาทางด้านของการหยุดหายใจในขณะหลับตอนเวลากลางคืนก็เป็นแบบนั้นได้เหมือนกันนะ58เพลียอ้วกโรคเบาหวานควรจะหาหมอควรอยู่แล้วนะครับพวกนี้ไม่หาไม่ได้นะบางทีเรามีโรคอะไรที่ซ่อนอยู่ในร่างกายนะแอลอาร์จินินมีผลประโยชน์ต่อการออกกำลังกายหรือเปล่าเอ่อไม่น่ามีนะ สำหรับผมนะไม่น่ามีอะไรสักอย่างที่มันน่าจะเอามาใช้นะเมื่อวานทานอาหารเค็มเช่นพวกส้มตำอีกวันหนึ่งทานน้ำหนักขึ้นมา1กิโลถือว่าผิดปกติหรือเปล่าผิดแสดงว่ามันเค็มเกินแล้วแหละอย่างเงี้ยนะหรือถ้าเกิดคนไหนที่มีปัญหาทางด้านของโรคหัวใจโรคไตโรคตับอยู่แล้วถ้าได้
น้ำถ้าได้เกลือที่มันมากกว่านั้นน้ำหนักก็จะขึ้นวันหนึ่งเยอะแบบนั้นแสดงว่าวันเนี้ยต้องหยุดกินหรือถ้าเกิดคนไหนที่กินยาขับปัสสาวะก็ต้องกินวันนี้ไปนะครับกระป๋องเบียร์ที่ทานหมดนำมาล้างใส่น้ำกรองตู้เย็นจะอันตรายไม่ได้มีปัญหาครับทานได้นะผ่าซีสต์ที่หลังแล้วมีอาการทรงตัวไม่อยู่อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องไปตรวจดูนะอาจจะเจ็บก็ได้หรืออาจจะเป็นไม่รู้ซีสต์ตรงนั้นมันคือซีสต์ที่ผิวหนังหรือซีสต์ที่มันลึกกว่านั้นถ้าซีสต์ที่ลึกกว่านั้นหรือเกี่ยวข้องกับระบบประสาทอันนี้ต้องไปตรวจเนาะ วันที่ไม่ออกกำลังกายกิน Whey ได้หรือเปล่ากินได้ครับกินยาลดไขมันทุกคืนยาถ่ายพยาธิจะมีผลต่อการลดไขมันหรือเปล่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับอาการ DOMS ฟังคลิปแล้วสงสัยว่ามันเกิดขึ้นแม้กระทั่งคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำได้ใช่ไหมใช่ครับและถ้าปวดเราควรรักษาด้วยการยืดเหยียดก็สามารถทำได้นะไม่มีปัญหาอะไรอา10ขวบมีกลิ่นปากไปทำฟันเช็กช่องปากแล้วฟันปกติพาไปหาหมอหูคอจมูกตรวจแล้วปกติควรไปตรวจด้านไหนเพิ่มไม่มีใครแล้วครับมีแค่นั้นแหละครับนะ ก็จะมีแค่2หมอเท่านั้นแหละที่ตรวจให้แน่ใจว่าไม่มีปัญหาแน่ๆอีกอย่างหนึ่งถ้ามีการกลืนที่ไม่ผิดปกติไปอันนี้ก็ต้องระวังว่ามันหลอดอาหารมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับก็ถ้าหาสุดท้ายก็คือหมอทางเดินอาหารเนี่ยอีกคนหนึ่งนั่นแหละนะว่าดูมีกระเปาะอะไรผิดปกติอยู่ข้างล่างพวกนี้ที่ทำให้มันมีปัญหาหรือเปล่านะครับ Dicyclomine 10มิลลิกรัมถ้าทานไม่หมดไม่มีผลอะไรครับถ้าหายแล้วนะไม่มีผลอะไร อยากฟังเรื่อง Stem Cell เดี๋ยวไว้ว่ากันอีกทีนะเพราะมันอาจจะต้องดูว่าพูดให้ครบทุกแง่มุมยังไงบ้างนะครับปากกาคุมหิวใช้แล้วหยุดบ่อยๆจะดื้อยาหรืออันตรายหรือเปล่าอืมมันไม่ดื้อเท่าไรหรอกครับนะแต่ว่าเวลาที่เราใช้หยุดๆอะมันจะทำให้บางครั้งเกิดปัญหาบางอย่างได้เช่นถ้าเราใช้แล้วก็เพิ่มโดสไปจนถึงขั้นมันสูงแล้วเนี่ยแล้วเราหยุดแล้วเรากลับมาเราจะใช้โดสสูงเหมือนเดิมเลยเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้นะมันอาจจะมีปัญหาคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วที่69ทำ IF16 8มา2ปีหมอก็ดูมอนิเตอร์กระดูกพรุนมาปีหนึ่งแต่เพิ่งตรวจกระดูกว่าคาบเส้นแล้วหมอจึงจับฉีดยาก็ดีแล้วครับถูกต้องแล้วครับเครื่องผลิตออกซิเจนร่วมกับ CPAP จะได้ผลดีกว่าหรือเปล่าใส่ CPAP นอน7-8ทุกวันยังไม่รู้สึกสดชื่นเท่าไรไม่เกี่ยวกันครับยกเว้นข้อเดียวก็คือคุณใส่ CPAP แล้วรักษาได้ดีแต่มันมีออกซิเจนตกในเวลากลางคืนด้วยเหตุผลอื่นอันเนี้ยใช้ออกซิเจนจะช่วยแต่ถ้าเกิดว่าคุณออกซิเจนปกติแล้วใส่ CPAP ได้ผลดีนะครับคือค่า AHI มันต่ำกว่า5แล้วมีอาการอย่างนั้นน่ะคือก็อย่างงั้นไม่ต้องแล้วครับใช้ไปไม่ได้มีช่วยอะไรทั้งสิ้นเนาะ วินิจฉัยแฟนว่าเป็นโรคความดันจากกรรมพันธุ์ทาน Tilenol มากินแฟนเป็นคนออกกำลังกายวิ่งมาบอกว่าหลังหัวใจเต้นช้าลงไปเยอะแบบนี้จะเป็นอันตรายหรือเปล่าถ้าตัวหัวใจเต้นช้าแล้วไม่มีอาการอะไรอย่างอื่นเลยเนี่ยนะก็ไม่ได้อันตรายอะไรแต่ถ้าหัวใจเต้นช้าแล้วมีอาการหน้ามืดเหนื่อยอะไรเงี้ยอันเนี้ยต้องไปเปลี่ยนยาแล้วนะครับจริงๆยาตัวนั้นไม่สมควรจะเป็นยาตัวแรกที่เริ่มเป็นยาในโรคความดันโลหิตสูงนะควรจะใช้ยาตัวอื่นมากกว่าต้องกลับไปถามหมอเขาใหม่นะครับ วัคซีนปลอดอักเสบเข็มที่2แล้ววันหนึ่งต้องเว้นห่างกี่เดือนถึงจะไปฉีดวัคซีนงูสวัสดได้ก็ฉีดได้ทันทีไม่ต้องเว้นนะครับกลางคันหรือถ้าหลับๆตื่นๆหน้าไม่เกี่ยวอะไรกับหน้าบวมนะครับคุมอาหารลดแป้งลดน้ำตาลออกกำลังกายตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาน้ำหนัก68ตอนนี้เหลือ61ทำน้ำหนักคงที่ไม่ให้ลดลงไปกว่านี้ก็หยุดการควบคุมพวกนั้นนะครับคือกินตามปกตินะครับอืมแล้วก็ไปเล่นเวตให้มันมีกล้ามนะครับน้ำหนักมันก็จะคงที่ได้ Beta-Histine หลังอาหาร3มื้อเพราะว่าเวียนหัวไม่หายกินต่อเนื่องนานๆจะเป็นอะไรไหมมันก็อาจจะมีปัญหาต่อสมองได้ในบางคนนะแต่ถ้ามันจำเป็นต้องกินก็คือต้องกินนะครับได้ยิน Murmur พูดเองว่าน่าจะเอวติดตีบเลยส่ง refer แอบเห็นหมอคีย์ลงมา No murmur แต่หมอไม่พูดอะไรตอบไม่ได้ครับแบบนี้ควรจะไปตรวจก่อนให้มันรู้เรื่องไปนะว่าเป็นอะไรนะครับ
นั้นข้อมูลพวกนี้ไม่ใช่ข้อมูลที่สรุปแล้วเราต้องไปหาข้อมูลที่มันสรุปมาก่อนนะครับว่าหลังจากทำแล้วมันเจออะไรมาบ้างนะถึงจะบอกได้ โจ๊กจะใช้ PRP หยอดตากับฉีดหน้าผากได้หรือเปล่าแล้วแต่เลยครับอย่างที่ผมทำคลิปไปวันนี้นะครับตัดสินใจได้ด้วยตัวเองนะครับอืมตัดสินใจด้วยตัวเองเลยนะว่าจะทำหรือไม่ทำเพราะว่าผมก็เล่าไปในนั้นอยู่แล้วมันไม่มีคำว่าดีหรือไม่ดีบางคนก็ได้ผลบางคนมันก็ไม่ได้ผลครับอยากจะลองดูก็ได้นะครับศุกร์ที่3ต้องดูหนังผีตามสบายเลยนะครับผิวหนังแตกตอนอ้วนแก้ไม่ได้ครับถ้าเกิดจากการอ้วนจากการตั้งครรภ์แล้วผิวมันฉีกเป็นสีขาวๆงั้นอันนั้นทำอะไรไม่ได้นะ ต้องลองปรึกษาคุณหมอผิวหนังดูว่าอาจจะมีวิธีอื่นช่วยไหมเพราะว่าเท่าที่ผมรู้คือมันแก้ไม่ได้นะครับเป็นโรคไตมี stroke เลือดออกที่สมองนิดหนึ่งกลับมาปกติความดันให้ไม่เกิน130ถ้าสูง140เพิ่งทานยาแกรู้เรื่องกระเทือนใจหัวแน่นหน้าอกตอนนี้ปกติน่ากังวลไหมครับน่ากังวลครับควรต้องพาไปตรวจนะครับวิตามิน D3 วันละพันไม่มีปัญหาครับทานได้นะ ITP ได้ Rituximab วันนี้หมอสเตียรอยด์ Prednisone 6 เม็ดต่อวันรู้สึกเพลียมากมันจะเป็นอะไรร้ายแรงหรือไม่ไม่ได้ไม่ได้อันตรายร้ายแรงนะครับแต่จริงๆมันไม่ควรจะหยุดไปเลยนะเพราะว่า Prednisolone มันเป็นตัวที่ให้พลังงานเราแบบมหาศาลยกเว้นว่าถ้าเราเพิ่งกินมาเช่นกินมาแค่อาทิตย์เดียวแล้วหยุดทันทีอันนี้ไม่มีปัญหานะอาจจะเพลียบ้างอันนั้นก็ทนไปแล้วกันแต่ถ้าเรากิน6เม็ดมาแบบเป็นเดือนแล้วอย่างเงี้ยหรือว่าเดือนหนึ่งต้องกินทุกอาทิตย์เลยอย่างเงี้ยนะครับหรือบางทีเรากินบ่อยๆอันเนี้ยถือว่ามีปัญหานะครับ เราอาจจะต้องค่อยๆลดแทนที่จะหยุดไปทันทีนะครับถ้าย้ายโรงพยาบาลไม่มีประวัติจากโรงพยาบาลเก่าแล้วทำยังไงแต่มียาและผลเลือดภาพ CT scan อืมถ้าไม่มีประวัติก็ทำอะไรไม่ได้ครับคือทางที่ดีควรจะกลับไปขอประวัตินะแต่ถ้าขอไม่ได้หรือมันมีเหตุผลอะไรที่ทำให้มันไม่มีอะคุณก็มีหน้าที่ต้องบอกหมอให้มากที่สุดเท่าที่คุณรู้แล้วที่เหลือก็คือหมอเขาต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่แรกนะครับมันไม่มีวิธีทางลัดหรือว่าจะให้เขาทำอะไรได้มากไปกว่านั้นนะครับหรืออย่างดีก็ให้หมอเขาพยายามติดต่อโรงพยาบาลเก่าของคุณดูว่ามันมีประวัติอะไรพวกนั้นมาหรือเปล่านะครับ แม่มีก้อนเนื้อที่แขนเคลื่อนที่ได้ควรไปตรวจหรือเปล่าถ้าเคลื่อนที่ได้ส่วนใหญ่ไม่ก็มีปัญหาไม่ต้องตรวจก็ได้นะครับกรดไหลย้อนท่อปัสสาวะอักเสบรวมกันรักษายังไงครับก็รักษาทีละโรคครับ2โรคนี้ไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะครับแล้วก็รักษาทั้งทั้งคู่ไปพร้อมกันได้ขอบคุณคุณกล้านะครับที่สนับสนุนมานะครับเราให้นี่ลูกโป่งไปเลยนะครับจะทำยังไงให้เราใช้ชีวิตทำงาน routine แบบไม่น่าเบื่อได้อืม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมว่าคุณจะต้องหาความสุขในสิ่งเล็กๆที่คุณสามารถหามันได้อะนะครับเช่นลองทำอันนี้แล้วทำยังไงให้มันดีขึ้นได้นิดหนึ่งทำให้มันเร็วขึ้นได้ไหมนะครับจากแทนที่จะทำช้าๆเหมือนเดิมก็ต้องคิดว่ามันมีวิธีอะไรที่จะพัฒนาให้มันเร็วขึ้นได้คุณจะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นที่มันมีความสุขมากกว่านั้นนะสวดมนต์วันละกี่ครั้ง1ครั้งครับไม่ได้สวดเยอะขนาดนั้น ทานโปรตีนมากไปทำให้ไตทำงานหนักจริงหรือเปล่าจริงครับแต่มากไปของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับเช่นถ้าเกิดว่าคุณเป็นโรคไตคุณกินเข้าไปเลยแบบโปรตีน20สกู๊ปมันก็เยอะแน่นอนนะครับมีปัญหาแน่ๆนะความดันต่ำหรือสูงขึ้นกับอะไรทำไมคนอายุมากจะความดันสูงคนอายุมากความดันสูงเพราะว่าเส้นเลือดมันแข็งตัวนะครับก็จะมีโอกาสที่จะทำให้เกิดภาวะความดันสูงได้นะครับจะสูงหรือต่ำขึ้นอยู่อะไรโอ้โฮมีตั้งหลายอย่างเช่นการทำงานของหัวใจนะครับมันก็ทำให้ความดันสูงความดันต่ำได้เหมือนกันโทนของเส้นเลือดเส้นประสาทที่ควบคุมเส้นเลือดฮอร์โมนที่ควบคุมพวกเนี้ยนะครับทั้งหมดเลยก็มีความเกี่ยวข้องกันแล้วก็ปริมาณน้ำในเลือดเกลือในเลือดเกี่ยวกันหมดเลยนะครับ ลองไปฟังคลิปเรื่องของความดันโลหิตสูงที่ผมทำไปในนั้นบอกไปอยู่แล้วนะครับยาคุมรายเดือนมีฤทธิ์ทำให้มีโอกาสเป็น stroke มากน้อยแค่ไหนตอบไม่ได้เลยครับตรงนี้ไม่สามารถตอบได้เป็นเปอร์เซ็นต์นะถ้าเกิดคนไหนเคยเป็นริ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำพวกนี้เราก็จะไม่แนะนำให้กินยาคุมนะครับถ้าทาน Taurine วันละ3,000มิลลิกรัมไปได้2เดือนแล้วควรหยุดไปก่อนหรือเปล่าทานต่อหรือวันละ1,000ดีสามารถทำได้ทั้งคู่นะครับอันนี้มันยังไม่มีใครบอกว่ามันควรจะต้องทำแบบไหนนะครับ
งอตัวมีก้อนวิ่งในท้องแล้วจุกไปตรวจดูครับว่าเป็นอะไรพูดถึง Phosphatidylserine สกัดจากถั่วเหลืองเปล่าครับไม่ใช่นะสารชะลอวัยทำมาวิตามินช่วยการนอนหลับไม่ได้ช่วยอะไรทั้งสิ้นครับพวกนั้นไม่ต้องเอามากินให้มันวุ่นวายก็ได้นะครับคือสารชะลอวัยเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาพยายามจะหาสารต่างๆมาใช้เนาะตัวนั้นตัวนี้ดีอย่างงั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็หลายเรื่องเนาะแต่มันไม่ได้ผลอะไรหรอกครับส่วนใหญ่แล้วนะ CT ทาน Prednisolone ไปด้วยหลังจากฉีดสีเสร็จกินข้าวเลยสักพักมีอาการจุกคออ่อนเพลียกลับมาบ้านสะอึกไปได้5ชั่วโมงไม่มีปัญหาครับเป็นกรดไหลย้อนด้วยไหมครับเป็นได้ครับกรดไหลย้อนก็เป็นผลจากการฉีดสีได้นะบางทีโดยเฉพาะถ้าเกิดคุณกินข้าวอิ่มๆไปก่อนหน้านั้นไลโคปีนควรจะกินทุกวันนะครับได้นะครับแต่ผลมันคืออะไรก็แล้วแต่ว่าคุณจะกินไปเพื่ออะไรนะแล้วมันได้ผลตามต้องการหรือเปล่านี่ไม่รู้เหมือนกันนะครับ D3 ถามเภสัชที่ร้านว่าทำไมร้านขายยาเมืองไทยยังไม่มีวิตามิน D3 0 0 0อยู่มีขายแต่200-300เภสัชตอบว่าอยควบคุมเป็นยาอันตรายเหรออันนี้ไม่สามารถตอบได้เหมือนกันนะครับที่อเมริกามันมี1,000-2,000ขายเป็นประจำนะไม่เคยมี200-300ไม่เคยเห็นนะครับอืมเดือนหน้าจะย้ายแผนกรู้สึกใจวิวๆอยู่ที่เดิมมา12ปี ก็บางทีมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะการเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดาของชีวิตนี่แหละนะครับมันไม่ได้แปลว่าเราจะใช้ชีวิตอย่างเดิมได้ตลอดเวลาโดยที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงมันจะมาเร็วมาช้ามันก็ต้องมาสักวันหนึ่งนี่แหละนะครับเรามีความรู้สึกหวิวๆไปกับมันก็ปกติเนาะถ้าคุณไม่มีเนี่ยประหลาดแล้วนะครับแต่ก็ถือเสียว่าอันนี้มันเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้เจอในสิ่งใหม่ในชีวิตแล้วแล้วกันนะครับผมมองอย่างนั้นมากกว่าเนาะ เป็น GP ใกล้ใช้ทุนครบจะทำ Gap Year แต่ไปลองทำพาร์ตไทม์เอกชนมาแล้วใบสมัครให้กรอกประวัติที่ผ่านมาทั้งหมดหากมีช่วงเว้นมากกว่า30วันให้ชี้แจงจะมีผลสมัครสอบ Full Time หรือเปล่ามีครับแต่มีแล้วเราต้องอธิบายได้เช่นถ้าเราไม่ได้ไปทำอะไรมาสักช่วงหนึ่งเนี่ยเช่น1-2ปีเนี่ยนะครับเราก็ต้องบอกว่าไอ้ช่วงนั้นเราไปทำอะไรคือต้องมีเหตุผลที่ชัดเจนเหมาะสมให้ได้เช่นแบบว่าถ้าเรา เนี่ยปีหนึ่งเราไปเที่ยวอะไรเงี้ยอันเนี้ยจะไม่ได้นะแต่ถ้าปีหนึ่งเราไปเพื่อค้นหาตัวเองหาความรู้แล้วสิ่งที่เราไปทำมันก็คือเทกคอร์สต่างๆนะครับไปฝึกงานที่โน่นไปเจอหมอที่นี่ไปอะไรเงี้ยอันเนี้ยจะโอเคยังมีน้ำหนักอยู่นะครับตัวเองเคยโดนแมวข่วนที่เท้าเมื่อ3เดือนตอนนี้ฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขควรฉีดแบบไหนแบบป้องกันแบบได้รับเชื้อแบบได้รับเชื้อครับ ภาษาอังกฤษไม่ได้เลยควรเริ่มจากอะไรก่อนควรเริ่มจากการดูอะไรที่เป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับดูบ่อยๆแล้วพยายามพูดตามนะครับอืมยาคุมแบบฝังไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับสิวนะครับกูต้าแบบฉีดทำให้ความดันต่ำอันตรายหรือเปล่าบางคนเป็นนะครับแต่ไม่ได้เป็นกันทุกคนคอเคสทำให้ความดันขึ้นไหมไม่น่านะครับเมลาโทนินกินนานๆพอเลิกแล้วร่างกายจะผลิตเมลาโทนินเหมือนเดิมไหมผลิตเหมือนเดิมครับไอระคายเคืองในคอ ไปตรวจหมอบอกว่าไม่เป็นโรคอะไรเลยเป็นโรค Amyloid นะครับนัดผ่าที่คอมันเป็นอันตรายมากหรือเปล่ามันขึ้นอยู่กับว่าเป็นตรงไหนนะครับคือถ้าแน่ใจว่าเป็น Amyloid ก็ต้องไปดูแล้วว่าทำไมมันถึงเป็นนะครับการรักษานี่ก็แล้วแต่สาเหตุของมันนะบางทีก็ไม่ต้องทำอะไรบางทีก็อาจจะต้องไปทำอะไรมากกว่านั้นดังนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องรอเฉลยจากหมอเขาก่อนดีกว่านะครับถ้ายังไม่ได้เฉลยมันบอกไม่ได้นะ Ice Bath ช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อยังไงก็ลองไปฟังคลิปเรื่อง Ice Bath ที่ผมเคยทำไปแล้วนะครับ มันไม่ใช่ความเย็นแล้วมีอะไรตรงไปตรงมามันเป็นการกระตุ้นทำให้มีการสร้างพวกสารต่างๆในร่างกายที่เกี่ยวข้องกับการอ่าทำให้มันแข็งแรงขึ้นทำให้ร่างกายฟื้นฟูนะครับพวกนั้นใจสั่นทุกครั้งที่มีลมในกระเพาะอันนี้เคยถามผมไปแล้วนี่เนาะอืมคือ Rome Health Syndrome หรือเปล่าทำไมถึงสงสัยโรคเนี้ยถ้าไปเปิดกูเกิลมาแล้วก็เจอโรคนี้นะไม่ใช่อะตอนนี้รักษาอาการ panic อันนี้ผมตอบไปแล้วนะตอบไปวันก่อนแล้วต้องลองย้อนกลับไปฟังดูนะครับใครถามอะไรไว้เนี่ยกรุณานั่งฟังให้จบแล้วก็ตื่นตลอดการฟังด้วยเพราะว่าอันนี้ผมตอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้ารักษา panic เนี่ย
อาการ panic หายแล้วแน่ใจว่าไม่มีโรคอื่นก็ไปหากรดไหลย้อนให้แน่ใจก่อนสิครับว่าเรารักษาดีหรือยังนะครับอืม ไม่มีการสรุปอะไรให้คุณเนาะข้อแรกก็คือถ้าแน่ใจว่า panic คุณหายแน่นอนและอาการที่คุณเป็นไม่ใช่ panic ชัวร์นะคุณก็ต้องไปดูแล้วกรดไหลย้อนคุณมีหรือเปล่าถ้ามีก็รักษาเสียถ้ารักษาแล้วมันยังเป็นอยู่ทุกครั้งเลยเนี่ยลมมันยังมาแปลว่าไม่ใช่ลมแล้วล่ะต้องเป็นอย่างอื่นแล้วก็อาจจะต้องไปตรวจกับหมอโรคหัวใจให้เขาติด Holter monitor กลับมาบ้านทุกครั้งที่มันมีอาการก็จะได้รู้ว่ามันเกี่ยวอะไรกับหัวใจหรือไม่เกี่ยวนะครับ แพ้ซัลฟาตอนนี้เข้าโรงพยาบาลตอนแรกคิดว่าแพ้ปูไปมาๆบอกว่าแพ้ Penicillin วันนี้หมอได้จ่า Amoxiclav ถามหมอเขาไปเลยครับเพราะว่าเท่าที่ดูมานี่งงเหมือนกันนะแพ้ซัลฟาแล้วแพ้ Penicillin แล้ว Amoxiclav คือมัน Penicillin กับ Amoxiclav เนี่ยมันก็เป็นกลุ่มเดียวกันนะครับดังนั้นต้องขึ้นอยู่กับว่าคุณแพ้ Penicillin จริงๆหรือมันแพ้อะไรกันแน่นะครับต้องลองถามคุณหมอเขาดูเพราะไม่งั้นถ้าคุณกินยาที่แพ้ก็คือ Amoxiclav เป็นกลุ่ม Penicillin เข้าไปแล้วคุณแพ้จริงๆเนี่ยอาการจะแพ้หนักเลยนะครับ D3 200 IU จะมาในขวดเดียวกับแคลเซียมอ๋อถ้างั้นก็ไม่แปลกครับเพราะปกติมันจะเป็นแบบนั้นมันจะไม่มี D3 ที่ 1,000 มิลลิกรัมมากับแคลเซียมนะครับเพราะว่าโดยทั่วไปเนี่ยถ้าวิตามินดีที่กินเพื่อกระดูกพรุนเขาจะกินวิตามินดีทั้งหมด 400 International Unit ต่อวัน 400-800ก็ไม่ได้เยอะเลยนะครับมีการปวดเหมือนเส้นเลือดที่ขาระหว่างช่วงเข่าบ่อยปัจจุบันกินยาความดันอยู่ไม่รู้เกี่ยวกับความดันไม่น่าเกี่ยวครับ หลับไปแล้วปวดกล้ามเนื้อไม่สบายตัวกลางคืนต้องลุกมานั่งนวดอาจเกี่ยวข้องกับโรคใดหรือเปล่าไม่น่าเกี่ยวอะไรกันนะครับมันก็อาจจะเป็นเพราะว่าคุณเลือดไหลเวียนไม่ดีในเวลากลางคืนก็ได้ทานน้ำไม่พอนะครับหรือว่าไม่เคยออกกำลังกายเลยไม่มีการยืดกล้ามเนื้อนะครับพวกนี้ก็ได้ถ้าเป็นมากอาจจะเป็นตะคริวก็ได้เนาะบางคนทานแมกนีเซียมก่อนนอนก็อาจจะพอช่วยได้ก็ลองดูแล้วกันเป็นทองแดงมีไข่ใบเดียวมีลูกได้หรือเปล่าอืน่าจะยากอยู่นะครับ ลองไปปรึกษาหมอเรื่องของการเจริญพันธุ์ดูถ้าเกิดว่ามีลูกแล้วมันมียากนะต้องลองไปถามเขาดูว่าคุณภาพสเปิร์มของเรายังปกติอยู่หรือเปล่านะครับของคุณทริปก็ทานต่ออะได้เลยครับปวดสะบักซ้ายมา3วันหมอลบไปแล้วนมอัดเม็ดในจีบอกเพิ่มส่วนสูงจริงเหรอไม่เกี่ยวกันแหละครับไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ Desoxic ฮะอันนี้คือน่าจะเขียนผิดน่าจะ Dexamethasone มั้งผิวหนังทาซ้ำๆมาเกิน2อาทิตย์จะเป็นผลเสียกับร่างกายอย่างไรก็มันจะทำให้ผิวหนังบางลงในบริเวณนั้นนะครับดังนั้นต้องถามหมอที่เขาจ่ายยาว่าเขามีความจำเป็นจะต้องให้เราใช้ทาตลอดเวลาหรือเปล่านะเดินออกกำลังกายบนลู่เพราะว่าหลายคลิปแนะนำเรื่องสุขภาพดีแล้วครับต้องออกกำลังกายนี่แหละ หายใจด้วยรูจมูกเดียวมานานหลายปีแล้วต้องไปตรวจไหมครับถ้าคุณกังวลก็ไปตรวจดูหน่อยนะครับถ้าไม่ได้กังวลก็ไม่เป็นไรนะครับแต่รูจมูกเดียวที่คุณว่าเนี่ยคือมันไม่ใช่สลับซ้ายขวาไปเรื่อยๆเนาะใช่ไหมถ้าสลับซ้ายขวาไปเรื่อยส่วนใหญ่ไม่มีปัญหาแต่ถ้าคุณแบบหายใจได้เฉพาะข้างซ้ายข้างเดียวข้างขวาไม่มีลมเข้าไปเลยเนี่ยแปลว่ามันต้องมีอะไรอยู่สักอย่างในนั้นนะครับต้องไปตรวจดูกิน D3 แคลเซียมกระดูกเริ่มบางหมอสั่งต้องกิน K2 ไม่จำเป็นต้องกินนะครับ K2 ไม่ได้ช่วยอะไรเรื่องของกระดูกอะไรพวกนี้นะถ้าเกิดว่าคุณมีกระดูกเริ่มบางเนี่ยกินพวกนี้ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับคุณต้องไปใช้ยาตัวอื่นมากกว่านะครับยืดกล้ามเนื้อหนักอาการกล้ามเนื้อสั่นเกิดจากอะไรเกิดจากการที่พลังงานมันหมดไปแล้วครับถ้าพลังงานมันหมดมันก็จะสั่นได้แบบนั้นแหละเหมือนเวลาที่คุณถือของหนักๆนานๆมันจะสั่นได้กินข้าว3มื้อในมื้อเดียวแล้วไม่หิวทั้งวันได้หรือเปล่าก็แล้วแต่คนถ้าคุณทำแบบนั้นแล้วไม่หิวก็ไม่เป็นอะไรครับมันก็ทำได้เหมือนกัน ผนังหน้าท้องบางคือยังไงบางจนเห็นว่าหน้าท้องมันกระเพื่อมจากเส้นเลือดเดลตาแล้วไม่มีแต่มันไม่มีโป่งพองเจอได้ปกติไหมเป็นคนมีพุงด้วยนึกว่าเดลตาจะมาไม่ถึงหน้าท้องตอบไม่ได้ครับอันนี้ต้องไปถามคุณหมอที่เขาตรวจคุณดูว่าผนังหน้าท้องคุณบางจริงหรือเปล่าแล้วมันหมายความว่าอะไรกันแน่นะครับ
อันนี้คือไม่เห็นก็ตอบไม่ได้นะครับเส้นสมองตีบทำให้มีคานชาขาได้หรือเปล่าได้ครับแต่มันไม่ควรจะมีชาขาแค่อย่างเดียวนะครับถ้ามีชาขาแค่อย่างเดียวผมสงสัยอย่างอื่นเช่นเส้นประสาทโดนกดทับบริเวณที่ไปเลี้ยงขาตรงนั้นมากกว่าไม่ใช่ในสมองนะครับสวัสดีจากฝั่งอังกฤษสวัสดีจากฝั่งอเมริกาด้วยนะครับอืมแม่เรียกไปล้างจานอะทำเลยนะกำลังทานข้าวแกงจืดมะระก็ทานเลยนะครับผมได้นับแคลไหมไม่นับเลยครับ แครอทฟักทองบำรุงสายตาจริงๆหรือเปล่าคือถ้าเกิดคุณขาดวิตามินเอและขาดพวกสารอนุพันธ์วิตามินเอเนี่ยกินแล้วมันบำรุงจริงนะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่ขาดกินไปเยอะๆมันก็ไม่ได้ทำให้ตาคุณดีขึ้นเช่นสมมุติว่าคุณกินอาหารสมดุลอยู่เรียบร้อยแล้วก็คุณมีสายตาสั้นมีต้อกระจกมีประสาทตาเสื่อมหรือวุ้นตาเสื่อมเนี่ยกินพวกนี้เข้าไปเยอะๆเนี่ยคุณไม่หายนะเหมือนเดิมเปี้ยเลยมันไม่ได้ทำให้คุณดีขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคน ยากจนไม่มีอาหารกินเลยนะครับอาหารกินได้ไม่ครบหมู่ไอ้พวกนี้ไม่มีอะไรเลยแล้วคุณเริ่มมีตาแห้งตามองไม่เห็นกลางคืนก็มัวๆมืดๆคุณกินพวกเนี้ยคุณจะหายนะครับปัสสาวะไม่สุดเหมือนมีต่อท้ายอีกเกิดจากอะไรเป็นต่อเนื่อง5-6เดือนมีโรคประจำตัวหัวใจทานยาขับปัสสาวะดู อันนี้ต้องไปตรวจด้วยนะครับบางทีมันเกี่ยวข้องกับการที่กระเพาะปัสสาวะมันบีบตัวไม่เต็มที่นะครับอันนี้ต้องไปหาหมอของที่ตัวเองตรวจอยู่นะครับแล้วก็ต้องแน่ใจว่าไม่มีโรคอื่นปนเช่นเบาหวานอะไรพวกเนี้ยนะครับถ้าไม่มีโรคประจำตัวอย่างอื่นนอกเว้นโรคหัวใจแล้วเนี่ยก็ต้องไปตรวจกับหมอทางเดินปัสสาวะให้เขาดูว่ามันมีการบีบตัวของกล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะผิดปกติตรงไหนหรือเปล่านะครับแล้วก็ยาบางตัวอาจจะทำให้มีปัญหาแบบนั้นได้ก็ต้องไปถามคุณหมอเขาด้วยว่ามียาตัวไหนที่เกี่ยวข้องหรือเปล่าเนาะ ถามหมอเรื่องเล็บเป็นเชื้อราไปตรวจโรงพยาบาลเป็นสะเก็ดเงินที่เล็บไม่ได้ยาอะไรมาทานปกติสะเก็ดเงินที่เล็บมันไม่ต้องทานยาอะไรอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นถ้ามันเป็นข้อที่มันมีสะเก็ดเงินเข้าไปในข้อเนี่ยต้องทานยาถ้าเราสงสัยเนี่ยก็ลองกลับไปเจอหมอเขาใหม่นะครับสะเก็ดเงินเนี่ยไปเจอหมอผิวหนังนะถึงจะช่วยได้นะครับปวดหัวกลางคืนทำ CT scan แล้วไม่เจออะไร เป็นโรคปวดหัว tension หรือปวดหัวคอบ่าไหล่ได้ไหมอาจจะได้แต่ก็อาจจะเป็นอย่างอื่นได้เช่นกันนะครับดังนั้นต้องไปตรวจให้มันทราบให้แน่ใจว่าตกลงเป็นอะไรกันแน่นะครับเราถามหมอเขาไปตรงๆก็ได้ว่าหมอสงสัยอะไรเราต้องทำอะไรเพิ่มเติมเนาะพูดเสียงดังเวลาพูดเบาแล้วจะอึดอัดเสียงอู้อี้แก้ยังไงครับไม่สามารถบอกได้ครับถ้าเราอยากรู้วิธีแก้เนี่ยน่าจะต้องไปเจอนักกายภาพบำบัดทางด้านของเสียงแล้วก็การพูดนะครับเขาอาจจะแนะนำได้เพราะบางทีเราจะต้องพูดให้เขาฟังก่อนว่าเสียงมันเป็นยังไงเขาจะได้บอกได้ถูกต้องว่าแก้แบบไหนดีนะครับโรคต่อมไรท่อมีอันไหนไหมนอกจากไทรอยด์ต่อมหมวกไตที่มีผลทำให้เกิดโรคหัวใจไม่ทราบเหมือนกันครับแล้วส่วนใหญ่จริงๆ2อันนั้นมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโรคหัวใจเสียขนาดนั้นเท่าไรหรอกครับขึ้นกับเหตุผลของมันมากกว่าดื่มกาแฟไม่ได้ทำให้ขาดแคลเซียมนะครับ routine เช่นกันถ้าไม่ต้องทานเสริมไม่ได้ช่วยเรื่องโดนตายกเว้นคนที่ขาดจริงๆใช่แล้วนะขอบคุณคุณหญิงกี้นะครับที่สนับสนุนมานะครับวิธีรักษาท้องผูกให้หายขาดก็ต้องฝึกตัวเองนะคือตั้งเวลาการขับถ่ายให้มันเหมือนกันทุกวันนะครับแล้วก็ดื่มน้ำให้เยอะนะอย่างน้อยวันละ3ลิตรนะครับแล้วก็ทานพวกผักกับกากใยไฟเบอร์ให้เยอะๆนะครับในช่วงแรกเนี่ยถ้าถ่ายตอน7โมงแล้วมันถ่ายไม่ออกคุณต้องใช้ยาถ่ายก่อนใช้ยังไงใช้ไปกี่ตัวก็ได้กินมันเยอะๆเลยให้มันถ่ายตอน7โมงให้ได้นะครับแล้วทุกครั้งที่เป็น7โมงเนี่ยต้องถ่ายถ้านอกเหนือจากเวลานั้นห้ามถ่าย นี่ต้องให้มันถ่ายตรงเวลาตลอดเวลาแล้วฝึกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆสุดท้ายเนี่ยค่อยๆลดยาถ่ายทีละนิดๆจนกระทั่งมันถ่ายได้เวลาเดิมตลอดเวลานะครับเครื่องชั่งน้ำหนักที่วัดค่าต่างๆเชื่อได้แค่ไหนผมเชื่อได้ธรรมดานะไม่สำหรับผมนะเชื่อไม่ค่อยได้เท่าไรนะครับอาจจะใช้ในการติดตามระยะยาวได้ว่าค่าต่างๆของเรามันดีขึ้นหรือเปล่านะครับแต่ถ้าใช้ในการวัดแล้วกะว่านั่นน่ะมันจะเป็นค่าที่เป็นสารณะของเราแบบแม่นยำขนาดนั้นนี่คงไม่ได้นะครับ LDL สูงไตรกลีเซอไรด์ต่ำขัดแย้งกันอย่างนี้แสดงว่าอย่างไรไม่มีแสดงว่าอย่างไรอะไรครับ
ก็แสดงว่า LDL สูงไม่ได้มีปัญหาอะไรมันไม่จำเป็นต้องสูงพร้อมกันอยู่แล้วด้วยนะครับบางคนสูงพร้อมกันบางคนสูงคนละตัวบางคนไตรกลีเซอไรด์สูง LDL ต่ำบางคน LDL สูงไตรกลีเซอไรด์ต่ำก็มีนะครับไม่ได้แปลกอะไรเป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะว่าระบบพันธุกรรมของเรามันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะ กล้ามเนื้อสลายง่ายจริงไหมครับไม่ง่ายครับยากมากนะกรณีกล้ามเนื้อสลายเป็นยังไงครับคุณต้องออกกำลังกายเหมือนที่ในข่าวเขาโดนลงโทษอะใช่ไหมทหารโดนซ่อมหรือโดนตีอะไรเงี้ยนะครับหรือเล่นอะไรสักอย่างที่เป็นกีฬามากจนเกินไปอะนะถึงจะเกิดกล้ามเนื้อสลายได้นะนอกเหนือจากนั้นก็จะมีแค่บางโรคเท่านั้นที่เป็นนะครับเช่นไทรอยด์ต่ำมากๆก็กล้ามเนื้อสลายได้ฟอสเฟตต่ำมากๆกล้ามเนื้อสลายอย่างงี้เป็นต้นนะ บางคนเรียนรู้เร็วบางคนเรียนรู้ช้าเกิดจากอะไรไม่มีวิธีแก้ครับพวกนี้มันเป็นจากกำเนิดอยู่แล้วนะครับไม่งั้นผมก็ต้องถามคุณเจว่าทำไมคนนั้นหน้าตาดีคนอีกคนหน้าตาไม่ดีทำไมคนนี้แก่เร็วอีกคนหนึ่งแก่ช้าทำไมคนนี้พ่อเขาฉลาดอีกคนหนึ่งพ่อไม่ฉลาดนะคนเรามันเกิดมาไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับเราจะให้มันเหมือนกันทุกคนก็คงจะต้องอยู่ในโลกของหุ่นยนต์เท่านั้นนะที่มันจะเหมือนกันทุกตัว ฉีด Hepatitis B ครบ3เข็มแล้ว Anti-HBs Negative ควรบูสต์อีกเข็มเดียวหรือควรฉีดใหม่เลยไหมครับส่วนใหญ่พวกเนี้ยเป็นพวก non-responder ฉีดไปก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมาครับสำหรับผมนะถ้าคุณอยากจะลองอีกทีหนึ่งก็คือฉีดให้ครบ3เข็มอีกรอบหนึ่งถ้าคราวเนี้ยฉีดแล้วไม่ขึ้นก็แปลว่าคุณเป็น non-responder มันไม่มีทางขึ้นแล้วก็ไม่มีทางป้องกันอะไรได้อีกเลยนะครับถ้าเกิดว่าไปรับเชื้อมาอันนั้นมีวิธีเดียวคุณก็ต้องมาใช้ HBIC นะครับซึ่งมันก็แพงมากนะ แล้วก็ต้องให้เป็นหมอโรคติดเชื้อเป็นเฉพาะทางเป็นคนสั่งจ่ายด้วยนะครับหมอทั่วไปก็จะจ่ายไม่ได้นะวัคซีนโควิดควรฉีดกระตุ้นปีละครั้งใช่ครับ60ค่า GFR 78ก็ปกติดีนะผนังหน้าท้องบางนี่เจอทั่วไปได้ไหมเจอได้ครับคาใจถ้าคาใจหมอที่ไปประชุมไม่ได้ถามกลับไปอีกรอบหนึ่งครับกลับไปถามอีกรอบหนึ่งนะของพวกเนี้ยมันต้องถามคนที่เขาเห็นถ้าถามคนที่ไม่เห็นให้เขาเดาเนี่ยมันไม่รู้จะเดาถูกเดาผิดนะใช่ไหมครับ Brain fog ควรแก้อย่างไรออกกำลังกายก่อนเลยอันดับแรกนะถ้าคุณยังไม่เคยออกทุกวันน่ะทำมันทุกวันด้วยคาร์ดีโอนะครับแล้วก็ควรจะไปตรวจการนอนหลับของคุณด้วยว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าถ้าคนไหนเคยเป็นโควิดไปฉีดวัคซีนครับมันจะดีขึ้นนะครับซิฟิลิสไม่ติดต่อทางลมหายใจครับหน้าจอสีเหลืองป้องกันสายตาไว้ตลอดเวลาส่งผลเสียมากกว่าผลดีหรือเปล่าไม่ครับธรรมดาเฉยๆไม่ได้มีดีมีเสียขนาดนั้นนะครับคอบ่าไหล่ไปเล่นโยคะช่วยได้มากดีแล้วครับ เป็น Hep B เป็นพาหะไป US ผล increase size of small hyperquick not do about ที่ไหนอะผลแจ้ง positive small hemangioma ถ้า small hemangioma ก็ไม่ได้อันตรายอะไรนะแต่ถ้ากังวลเขาก็จะทำให้คุณไปตรวจ MRI หรือไม่ก็ฉีดสีดูนะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ HPV ตัวนี้นะหลับง่ายตื่นบ่อยกลางคืนหลับต่อยากกิน melatonin ตอนไหนลักษณะใดกินตั้งแต่ตอนทุ่มหนึ่งครับอย่าไปกินตอนดึกนะ ลดข้าวมื้อเย็นตื่นมารู้สึกหน้าโทรมกว่าปกติก็อย่าไปลดครับนะขอบคุณคุณรัศยานะครับที่สนับสนุนมานะครับนี่ให้ลูกโป่งเลยผมตรวจสุขภาพประจำปีไหมผมตรวจของตัวเองนะครับบางปีก็ตรวจบางทีก็ไม่ได้ไปตรวจนะครับกดหัวใจใน TikTok สนุกเลยฟีเจอร์ใหม่มีคอนเฟตติให้หน้าจอด้วยอันนี้ก็แปลกดีขอบคุณกุหลาบนะครับที่ส่งของมาด้วยนะส่งกุหลาบมานี่ไว้กลับมาดูใหม่นั่นสินะฮะ ถ้ารู้แค่ค่า HDL กับคอเลสเตอรอลรวมสามารถคำนวณค่าไตรกลีเซอไรด์กับ LDL เองได้ไหมไม่ได้ครับตัวเนี้ยมันคำนวณไม่ได้นะคำนวณย้อนกลับไม่ได้กินยาแก้อักเสพแล้วท้องอืดมีวิธีป้องกันไหมไม่น่ามีนะครับอย่างดีก็คือกินอาหารที่มันย่อยง่ายๆแล้วกันนะครับปวดหัวแถวกลางหัวจะเกิดจากอะไรได้บ้างอันนี้ตอบไม่ได้เลยบางคนก็เป็นเพราะว่าเครียดเกินนอนไม่พออะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบนั้นได้กินน้ำไม่พออะไรเงี้ยก็จะปวดแบบนั้นได้เหมือนกัน แต่ถ้ามันเป็นบ่อยมากเนี่ย
ต้องไปตรวจดูนะว่าเป็นจากอะไรนะครับก็สวัสดีทาง TikTok ด้วยนะครับที่เข้ามาดูนะครับวันนี้คำถามไม่ค่อยเยอะดังนั้นเราก็ผ่านๆไปก็ได้นะครับอาจจะจบก่อนเวลาสักนิดหนึ่งนะอืมเพราะช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่แบบมีอะไรหลายๆอย่างที่น่าสนใจนะข่าวต่างๆก็จะมาเยอะเหมือนกันนะครับอืมอันนี้หมาเราก็นอนอยู่ข้างๆนะนอนหลับสบายเลย แล้วตื่นเช้ามาออกกำลังกายนอน3ทุ่มอยากตื่นตี5ก็ยังรู้สึกง่วงถ้างั้นก็ต้องนอนให้มันเร็วขึ้นแต่ถ้าเกิดมานอน3ทุ่มตื่นตี5แล้วยังง่วงเนี่ยน่าจะไปตรวจการนอนหลับนะเพราะบางคนมันนอนแบบมีการหยุดหายใจในกลางคืนในเวลานอนอะมันทำให้เรานอนหลับไม่ค่อยสะดวกเท่าไรนะครับขอบคุณคุณรัตนาครับที่สนับสนุนมานะให้ลูกโป่งเหมือนกันอืมเราต้องอย่าไปปลุกหมานะครับเราต้องให้เขานอนไปนี่อาจจะเห็นอยู่ตรงเนี้ยนอนเป็นผ้าคีริ้วเลย บิดขี้เกียจแรงๆบนที่นอนมีประโยชน์ไหมมันก็สบายตัวดีไม่ใช่เหรอถ้ามีประโยชน์ก็คือสบายตัวดีก็บิดต่อระหว่าง Lexapro กับ Sertraline คุณเลือกกินตัวไหนคุณเลือกกินที่หมอเขาแนะนำครับถ้าหมอแนะนำตัวไหนควรจะกินตัวนั้นครับเราอย่าไปคิดของเราเองนะครับอืมคือพวกยาต่างๆเหล่านี้เนี่ยให้หมอเขาเป็นคนตัดสินใจให้เราน่ะดีแล้วนะครับถ้าเราสงสัยก็ถามเขาไปถ้าเรากังวลก็ถามเขาไปตรงๆนะครับถ้าแบบเอ๊ะมียา2ตัวเนี่ยเพื่อนก็กินตัว Lexapro อยู่แล้วไอ้เพื่อนอีกคนหนึ่งกิน Zoloft อยู่เอ๊ะเราควรจะกินตัวไหนดีก็ถามหมอเขาไปตรงๆก็ได้ว่าของเราเนี่ยเหมาะกับยาตัวไหนนะครับถ้าไตอยู่ระดับ2มีวิธีดูแลระหว่างเรื่องอะไรบ้างไปฟังคลิปเรื่องของไตเสื่อมดูนะครับผมเคยสอนในนั้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อายุ45มี Sleep Apnea ไม่ได้ใช้ CPAP เพราะว่าตรวจ Sleep Test แล้วมันปกติดีแต่ว่ามี PLMS อยากจะตรวจซ้ำอีกรอบหนึ่งมันก็ตรวจซ้ำได้ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ถามกับหมอเขาแล้วกันนะครับโลหิตจางทำให้ใจสั่นผมร่วงได้หรือเปล่าได้ครับม้าผมนอนหลับไปแล้วนะเขานอนสบายเลยนะฉีดฟิลเลอร์บริเวณไหนเจ็บฉีดตรงใต้แก้มตรงเนี้ยครับก็เจ็บนิดหน่อยนะไม่ได้มากอะไรเท่าไรหมาผมเป็นสายพันธุ์ Cavalier King Charles นะครับ อืมฟังครั้งแรกก็สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับที่มาฟังครั้งแรกนะครับ H. pylori ติดด้วยการติดกันได้ด้วยติดง่ายมากครับติดโดยการกินข้าวจานเดียวกันโดยไม่มีช้อนกลางกินน้ำแก้วเดียวกันติดเรียบร้อยแล้วครับใช้ความคิดเยอะแล้วหิวแสดงว่าพลังงานไม่พอใช่ไหมครับก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับอืม Rosie กินข้าวเก่งโอ้ถ้าให้เขากินก็กินไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าเราก็ต้องจำกัดปริมาณที่เขากินไม่งั้นก็อ้วนเกินนะ เป็นนักศึกษาจากมกรุงเทพอ่านอินบ็อกซ์ TikTok เดี๋ยวต้องดูก่อนน่ะครับคือเดี๋ยวเนี้ยผมก็มันจะมีคนมาสัมภาษณ์อะไรบางอย่างแต่ว่าผมไม่ได้อยากจะตอบนะครับอืมเดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันน่าสนใจหรือเปล่าเพราะบางอย่างผมก็ให้สัมภาษณ์ได้บางอย่างก็ให้ไม่ได้เหมือนกันนะเดี๋ยวต้องไปลองดูว่าส่งอะไรมาเนาะแฟนทำเคมีบำบัดมาให้ทาน Prednisolone ต่อจะทานไปสักพักสะอึกทุกครั้งยาแก้สะอึกก็ไม่หายทำยังไงได้บ้างไปฟังคลิปเรื่องสะอึกของผมดูนะครับมีสอนไว้ในนั้นเรียบร้อยอยู่แล้ว แต่ที่สำคัญบางคนมีโรคกรดไหลย้อนทำให้สะอึกนะครับลองปรึกษาหมอว่าเรามีแบบนั้นหรือเปล่าถ้ามีกินยามันก็จะดีขึ้นนะครับผมร่วงในวัยรุ่นถ้าไม่ปลูกผมไม่กินยามีวิธีอื่นไหมไม่มีครับวิธีอื่นน่ะมีแต่มันไม่ค่อยได้ผลมันไม่ได้ผลเลยแหละเช่นเอาแสงสีแดงมายิงตรงหัวเนี่ยพวกนั้นคือได้ผลน้อยกว่าพวกยาและการปลูกผมมันพูดง่ายๆถ้าใช้ก็ต้องใช้เป็นการรักษาเสริมจะไม่สามารถเอามันมาใช้เดี่ยวๆได้นะครับใช้น้ำตาเทียมบ้างไหมไม่ได้ใช้ครับ
Dexa บวก Ginkgo หมอยังฉีดกันอยู่เลยก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเท่าไรนะแต่ว่าบางคนมันทำให้คนสบายเร็วขึ้นนะครับปวดท้องหลังทานอาหารทุกมื้อกินมากปวดมากกินน้อยปวดน้อยแต่ไม่มีคลื่นไส้เป็นเพราะอะไรบางคนเป็นแผลในกระเพาะครับต้องไปรักษานะครับแมวขึ้นมาบนที่นอนต้องระวังอะไรบ้างก็ถ้าแพ้แมวก็มีปัญหาแน่นอนนะครับหรือถ้ามีอุจจาระแมวติดมาด้วยนี่ก็แน่นอนมันมากับโรคต่างๆได้นะ กิน Norflox แล้วอุจจาระเป็นสีเขียวอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันเพราะผมกินสมัยก่อนเคยกินก็ไม่เป็นนะครับน่าจะเป็นเฉพาะบุคคลมากกว่าญาติหมอแจ้งว่ามีฝ้าขาวไปหมดแล้วเวลาออกซิเจนลดลงเหลือ70กว่าเสมอน่าห่วงไหมน่าห่วงมากครับห่วงมากๆดังนั้นต้องไปสอบถามหมอเขาว่าไอ้ฝ้านั้นมันคือเป็นโรคอะไรกันแน่นะครับเราต้องทำยังไงเพราะบางโรครักษาได้บางโรครักษาไม่ได้นะครับ ออกกำลังกายกับกินยังไงบ้างกินตามใจปากนะครับแล้วก็พยายามกินให้สมดุลวันนี้กินขนมเยอะวันพรุ่งนี้ก็จะไม่กินอะไรอย่างเงี้ยนะครับออกกำลังกายก็แล้วแต่อารมณ์ว่าวันนี้เราอยากจะออกอะไรเราก็ทำแบบนั้นนะไม่มีการวางแผนไว้ก่อนนะครับยาต้านเศร้า Fluphenazole ตัวนี้ผมไม่รู้จักนะครับต้องไปสอบถามคุณหมอทางด้านของจิตเวชดูนะครับกินนานๆมีอันตรายไหมผมว่านะถ้าเกิดคุณกินไม่นานแล้วโรคคุณมันกำเริบเนี่ยถือว่าอันตรายมากกว่านะครับ ผ่าเส้นเลือดขอดมาเดือนหนึ่งแล้วทำไมยังแนวเส้นบวมบางจุดจะมีปัญหาไหมอันนี้ต้องกลับไปปรึกษาหมอที่เขาผ่าดูนะครับว่าคุณมีปัญหาอย่างอื่นไหมลูกสาวความดันต่ำและหัวใจเต้นเร็วควรแก้แนวทางไหนควรไปออกกำลังกายครับอันดับแรกเลยแล้วก็ปรึกษาคุณหมอด้วยว่ามันมีเหตุผลอะไรที่ทำให้เขาเป็นที่มันจำเป็นต้องรักษาเป็นเฉพาะทางหรือเปล่านะครับถ้ามีก็รักษาเสียนะแพ้ Diclofenac ฉีดฟิลเลอร์กับขมับอันตรายไม่มีปัญหาครับฉีดได้ครับแต่คุณกินยาแก้ปวดไม่ได้เท่านั้นเองนะ ปวดสะบักเกือบอาทิตย์แล้วให้ยา NSAID ทำกายภาพแต่ปวดหนักกว่าเดิมควรกลับไปหาหมอครับตอนนี้ถ้ามันปวดหนักกว่าเดิมนะครับผมเชียร์ Kamala ไหมก็ต้องเชียร์อยู่แล้วครับผมไม่ชอบทรัมป์เป็นการส่วนตัวอยู่แล้วด้วยวิธีคิดนะครับแล้วก็เหตุผลต่างๆที่เขาพูดมาเนี่ยมันไม่ถูกต้องเลยนะฝีดาษเข้ามาควรไปฉีดวัคซีนไหมไม่จำเป็นครับถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็นคนที่ไปมีเพศสัมพันธ์กับคนที่แบบหลายๆหลายๆบุคคลอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่ได้จำเป็นนะครับ หมัดแมวเข้าไปเกาะในรูหูกลเพียบน่าจะใช่เหมือนกันเนาะอายุ60หมอนรองกระดูกที่เข่าเริ่มเสื่อมถ้าลดน้ำหนักอย่างเดียวจะช่วยได้เยอะครับหมอนรองกระดูกซ่อมตัวเองได้ไหมไม่ค่อยได้นะครับใช้เวลาขนาดไหนเหรอก็ขึ้นอยู่กับคุณลดน้ำหนักได้เร็วแค่ไหนอะครับแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าไปออกกำลังกายกล้ามเนื้อที่อยู่รอบๆเข่าเนี่ยก็จะช่วยได้เหมือนกันนะครับฝีดาดลิงอันตรายมากหรือเปล่าก็พอสมควรครับมันก็มีคนที่เสียชีวิตจากฝีดาดลิงอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วครับก็ลองไปฟังคลิปเรื่องฝีดาดลิงในนั้นอธิบายไว้หมดแล้วเนาะ 80กล้าทำบอลลูนยังแข็งแรงชอบทานกล้วยหอมทุกวันไม่ได้มีปัญหาอะไรครับทานได้ถ้าโพแทสเซียมไม่เกินนะ Rosie เขาก็บางทีก็ชอบนอนตรงนั้นนะเขาเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆนะพาราเซตามอลของไทยกับของนอกประสิทธิภาพน่าจะเหมือนกันนะครับแต่เนื่องจากไม่มีใครไปตรวจสอบว่าข้างในมันมีพาราเซตามอลอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ยังไงกันแน่เนี่ยก็ตอบไม่ได้ถ้ามันมีปริมาณเท่ากันเนี่ยควรจะต้องให้ผลเหมือนกันครับ เคสผู้หญิงฝรั่งเศสถูกสามีวางยาหามาได้ยังไงมันไม่ใช่ยาสลบครับยาที่ได้มาเนี่ยคือยานอนหลับชื่อ Lorazepam ซึ่งผมทำคลิปไปแล้วนะครับอืมแล้วอันเนี้ยคือเท่าที่ไปอ่านข่าวมาเพิ่มเติมคือก็ตัวสามีนี่แหละไปหาหมอแล้วน่าจะอ้างว่าตัวเองเป็นอะไรสักอย่างแล้วได้ยาตัวนี้มากินอยู่เรื่อยๆเขาก็เอายาตัวนี้ไม่ได้เอามากินหรอกเอามาวางยาภรรยาตัวเองนะครับ Overdose มีสิทธิ์ถึงชีวิตมีครับ ตั้งนาฬิกาปลุกแต่ตื่นก่อนเวลาเป็นเพราะสมองเอาแต่คิดว่าต้องตื่นเวลานี้ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับเพราะฉลาดถ่ายทอดผ่านกรรมพันธุ์ได้บ้างนะครับแต่ไม่ได้100%ไดโนเสาร์ TikTok 10ตัวก็ขอบคุณมากครับพังผืดในปอดควรปรึกษาหมอเขาว่าเป็นพังผืดแบบไหนนะครับเพราะว่าพังผืดบางแบบรักษาไม่ได้ครับเช่นถ้าเป็น IPF เนี่ยไม่มีทางรักษามันมีแต่ยาที่ชะลอซึ่งยาที่ชะลอพังผืดเนี่ยก็มีราคาแพงมากแล้วก็มีผลข้างเคียงเยอะเสียด้วยนะครับงั้นต้องไปปรึกษาคุณหมอเขาดูนะครับส่วนถ้าเป็นพังผืดชนิดอื่นก็ต้องขึ้นอยู่ว่ามันชนิดไหนนะครับแต่ละโรคเนี่ยก็จะมีการดำเนินโรคที่แตกต่างกันไปนะครับ
จุกแน่นใต้ลิ้นปี่เป็นเพราะอะไรเป็นบ่อยมากมักจะเป็นกรดไหลย้อนต้องลองไปตรวจดูนะครับเดินบนลู่กับวิ่งโซน2แบบไหนดีกว่าแบบที่ชอบเลยครับผมชอบแบบไหนผมชอบแบบอยู่ในลู่มากกว่าเพราะขี้เกียจออกไปข้างนอกนะครับน้ำหนัก114ควรลดถึงเท่าไรถึงจะวิ่งได้เดินอย่างเดียวผมไม่รู้ว่าคุณสูงเท่าไรครับถ้าคุณสูง2เมตรคุณก็วิ่งได้แล้วตั้งแต่ตอนเนี้ยแล้วครับ จริงๆเนี่ยมันก็วิ่งได้แล้วแหละนะแต่หารองเท้าที่มันนิ่มๆหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็ไม่ต้องวิ่งเร็วนะรวมทั้งไปออกกำลังกายกำลังกล้ามเนื้อที่ขาด้วยก็จะช่วยได้นะเวย์โปรตีนทำให้ถ่ายยากขึ้นไหมมีผลเหมือนกันครับเป็นหลอดลมโป่งพองชอบกินกล้วยก่อนอาหารบอกเคลือบหลอดอาหารจริงหรือเปล่าไม่ได้จริงอะมันเคลือบท้องอาจจะช่วยในเรื่องของกรดไหลย้อนได้บ้างนะครับนอนแล้วสะดุ้งตื่นกลางคืนว่าตกฝันว่าตกเหวเกิดจากอะไรเป็นโรคหัวใจหรือเปล่าไม่ใช่โรคหัวใจครับเป็นฝันเยอะเกินไปนะ ถ้ากังวลก็ไปตรวจการนอนหลับก็ได้นะจะได้รู้ว่ามีปัญหาอะไรอย่างอื่นไหมทิชชู่เปียกเช็ดจุดซ่อนเร้นใส่น้ำหอมมีอันตรายหรือเปล่าไม่ได้อันตรายอะไรครับวัคซีนไข้เลือดออกควรฉีดไหมถ้าอยู่ประเทศไทยผมแนะนำว่าควรฉีดครับช่องมีประโยชน์มากก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับยาปลุกผมที่ใช้ภายนอกในตอน TikTok ตอนนี้ใช้ได้จริงไหมยาชื่ออะไรครับต้องตอบชื่อมาถ้าไม่ทราบชื่อผมก็ไม่รู้ว่าได้ผลไม่ได้ผลนะครับถ้าเป็น Minoxidil อะได้ผลแต่ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับ วิ่งแล้วเท้าชาควรแก้อย่างไรควรแก้ที่รองเท้าก่อนเลยนะเพราะบางทีมันไปกดทับโดนเส้นประสาทก็จะทำให้ชาได้นะครับตุ่มผื่นที่ผิวหนังมักเป็นช่วงที่เครียดความเครียดเป็นสาเหตุของผื่นผิวหนังได้ไหมครับได้ครับแต่จะทำยังไงกับมันนั้นต้องไปปรึกษาหมอโรคผิวหนังดูนะมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงมากขึ้นโดยที่ขนาดหรือน้ำหนักกล้ามเนื้อไม่เพิ่มขึ้นได้หรือเปล่าได้ครับก็ฝึกแบบ Power Lifter อะจะเป็นแบบนั้นนะทานยานอนหลับเกินขนาดทำให้คนเสียชีวิตได้ครับสาเหตุใดมันกดการหายใจครับ อายุ19เพศหญิงเวลากินน้ำหวานมือชาเตือนอะไรไม่ได้เตือนอะไรครับอืมไม่ได้มีการเตือนอะไรเลยนะครับพานักศึกษาไปลา ward มีคนไข้ที่เขาไม่ยินยอมให้นักศึกษาไปเรียนรู้มีครับมีแล้วก็ต้องเคารพสิทธิ์ของผู้ป่วยนะถ้าเขาไม่ให้เข้าไปดูเราก็ไม่ให้เข้าไปดูแค่นั้นเองนะปัสสาวะแล้วมันเจ็บเกิดจากสาเหตุอะไรก็มีอะไรอักเสบตรงบริเวณท่อปัสสาวะก็ได้นะครับเช่นนิ่วอะไรเงี้ยเป็นต้นหรือติดเชื้อบริเวณนั้นก็ลองไปตรวจดูนะ วิตามินซีควรกินวันละกี่มิลลิกรัมอืมผมจำ RDI ของตัววิตามินซีไม่ได้ครับแต่ไม่น่าจะเยอะน่าจะประมาณ50มิลลิกรัม100มิลลิกรัมแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าพวกกินเสริมไม่มีคำว่าควรครับมันมีแต่อยากกินหรือไม่อยากกินถ้าอยากกินก็ตามสบายเลยครับใช้ Resmed Amini เป็นเครื่องอ่าเป็นเครื่องหลักได้หรือเปล่าได้ครับไม่มีปัญหาถ้าเกิดคุณใช้แล้วชินนะ เอ็กซเรย์ปอดวันนี้พาแม่ไปหาหมอปอด5โรงพยาบาลเอ็กซเรย์ไปแล้ว7ครั้งเอ็กซเรย์เยอะไหมไม่เยอะครับธรรมดาแต่จะเอ็กซเรย์ทำไมบ่อยๆนะเขาต้องถามหมอเขาไปด้วยนะว่าเขาดูอะไรนะแล้วจะไปหาหมอปอด5โรงพยาบาลทำไมอันนี้คือแปลกประหลาดแล้วนะหาเยอะเกินไปนะน่าจะเลือกเฉพาะโรงพยาบาลใดโรงพยาบาลหนึ่งแล้วก็ถามให้เข้าใจดีกว่านะคุณกัญญาบอกดีใจมากวันนี้ครบเดือนหนึ่งให้เป็นสมาชิกก็ขอบคุณมากนะครับที่เป็นสมาชิกมาเดือนหนึ่งเราให้แสงไปเลยนะครับนี่แม่ก็ติดตามตลอดก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดนะครับ เมนูเช้าที่ชอบกินถ้ามีเวลาชอบกินก็จะกินอืมจริงๆก็ไม่มีเนาะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะนะครับเช่นเนี่ยอยู่ที่ไทยบางทีก็เป็นข้าวมันไก่ตอนเช้าเป็นข้าวคลุกกะปิก็มีข้าวต้มก๋วยเตี๋ยวอะไรก็มีนะครับถ้าอยู่ที่นี่ก็จะเป็นพวก Egg Benedict อะไรเงี้ยถ้าไปหามากินนะพวกQuiche Madame อะไรพวกเนี้ยอืมถ้ากินตอนเช้านะแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยกินไม่ได้กินเท่าไร ปกติทานมื้อเที่ยงไหม มีทั้งทานและไม่ทานครับ Magnesium Glycinate Lysinate แบบไม่ใช่ Sustained Release สามารถเคี้ยวหรือแบ่งทานได้หรือเปล่า ได้ครับ ทานน้ำส้มคั้นหรือเปล่า ทานครับ แต่มันไม่มีให้ทานตอนนี้ก็เลยไม่ได้ทานเนาะตั้งครรภ์5เดือนแล้วแต่มีปัญหาขับถ่ายไม่ค่อยขับถ่ายแนวทางวิธีแก้ไขให้ขับถ่ายปกติตั้งครรภ์เนี่ยมันจะท้องผูกง่ายคุณต้องกินน้ำให้เยอะๆเลยน้ำไฟเบอร์และยาถ่ายทานเลยครับนะไม่ต้องกลัวยาถ่ายนะ
กินได้คำนวณ total daily expenditure แม่นจริงหรือเปล่าครับคำนวณน่ะไม่แม่นหรอกต้องไปทต้องไปทำการเทสต์ในห้องแล็บอะอย่างนั้นน่ะจะแม่นนะครับคำนวณไม่มีทางแม่นนะครับอยากเพิ่มฮอร์โมนเพศชายแบบธรรมชาติมี2อย่างครับนอนให้พอกับออกกำลังแค่นั้นเลยนั่นคือธรรมชาตินะไม่มีอาหารอะไรที่แบบอุ๊ยกินตัวนี้แล้วเพิ่มฮอร์โมนเพศชายธรรมชาติกินซิงก์กินอะไรก็แล้วแต่น่ะมันไม่ค่อยช่วยอะไรเท่าไรนั่นก็ไม่ธรรมชาติแล้วด้วยนะ เป็นโรคหัวใจและเบาหวานคุมอาหารโรคหายได้หรือเปล่าแทบจะไม่ได้ครับโอกาสที่มันจะหายได้เนี่ยยากมากๆที่จะเป็นจากการคุมอาหารอย่างเดียวนะครับสั่งน้ำมูกมีเลือดติดมาตลอดไปตรวจดีกว่าครับบางทีอาจจะมีแผลและสยางอยู่ในจมูกก็ได้นะตอนลดไขมันต้องกินโปรตีน2กรัมต่อน้ำหนักตัวเลยไหมครับไม่ได้จำเป็นครับไม่ได้จำเป็นนิ่วในกรวยไตมีอาการอย่างไรบางคนไม่มีอาการเลยก็ได้บางคนก็จะมีอาการปวดบางคนก็มีปัสสาวะมาเป็นเลือดอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ ข้อเสียของ Lucid Dream นอนไม่พอและฝันร้ายตอนนี้ฝันร้ายต้องแก้ยังไงบ้างยังไม่ได้ลองถ้า Lucid Dream แล้วฝันร้ายแปลว่าคุณมีเรื่องคิดในวันก่อนหน้านั้นเยอะเป็นที่ความคิดของคุณเองแล้วนะครับเช่นคุณไปแบบเจอแต่สิ่งที่ไม่ดีคุณเป็นคนคิดลบคุณไปเจอเรื่องที่มันลำบากจิตใจมากๆดังนั้นพวกเนี้ยต้องนั่งสมาธิก่อนนอนเคลียร์เรื่องต่างๆในหัวออกไปให้หมดนะครับเขียนมันลงมาในกระดาษระบายมันออกมานะครับก็จะช่วยได้นะ ติดน้ำเป๊ปซี่ห้ามยังไงก็ไม่ฟังช่วยได้ครับนะเฉลี่ยนานไหมกว่าจะเป็นเบาหวานตอบไม่ได้ครับมันไม่มีค่าเฉลี่ยนะครับอืมเราก็ไม่ต้องไปห้ามเขาหรอกครับเขาโตแล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่ากินแล้วมันไม่ดียังไงถ้าเขากินแล้วมันไม่เกิดอะไรขึ้นก็ถือว่าโชคดีไปแต่ถ้ามันเกิดขึ้นมาก็มันก็เป็นทางที่เขาเลือกเนาะอืมเราก็ได้แต่ให้กำลังใจอยู่ข้างๆเขาอะนะครับพ่อเป็นถุงลมโป่งพองรักษาเลยครับนะไปรักษาเสียดื่มยาคุดทุกวันมีอันตรายอะไรไหมส่วนใหญ่ไม่มีปัญหาอะไรครับ CT เพิ่มเรื่องท้องมาแล้วค่อนข้างกังวลจริงๆถ้าค่อนข้างกังวลก็กลับไปถามหมอเขาก็ได้เนาะถ้าถามหมอเขาแล้วหมอเขาอธิบายแล้วยังกังวลอยู่ก็ถามซ้ำได้นะครับแต่ถ้าถามซ้ำแล้วหมอเขาตอบอย่างเดิมก็แปลว่าคุณเลิกกังวลเสียเถอะครับนะปัญหามันอยู่ในสมองตัวเองแล้วไม่ได้อยู่ที่ตัวตับที่เจอนะครับลดเอวด้วยวิธีไหนคุมอาหารครับเห็นแสงวาบเหมือนแสงแฟลชหนูกลัวตาบอดไปตรวจกับหมอตาเลยครับแบบนั้นเมนมากระปิดกระปอยเกิดจากสาเหตุอะไรตอบไม่ได้ครับเพราะมันแล้วแต่คนนะครับอืม งั้นอันนี้ควรจะต้องไปตรวจกับหมอสูตินรีเวชนะครับว่าของเราเนี่ยเป็นจากเหตุผลอะไรนะครับย้ายมาแอตแลนตาได้1เดือนรีวิวเมืองนั้นให้ฟังได้หรือเปล่าต่างจากตอนที่เคยเรียนไหมมันค่อนข้างจะเหมือนเมืองไทยนะมันดูวุ่นวายรถก็ติดนะครับถนนมันก็แคบลงนะอากาศก็จะร้อนกว่าที่บอสตันนะครับร้านอาหารก็เยอะเมืองมันจะค่อนข้างที่จะกระจายนะครับดังนั้นไปไหนก็ต้องใช้รถนะครับไม่สามารถเดินไปได้ง่ายๆนะครับประมาณนั้นเลย ขอบคุณคุณอัญชุลีนะครับที่สนับสนุนมานะครับนี่ให้ลูกโป่งให้อะไรไปด้วยนะฉี่บ่อยเยี่ยวขัดกระปิดกระปอยไปตรวจก่อนครับว่าคุณเป็นอะไรนะเพราะมันต้องแก้ที่สาเหตุนะครับไม่มีแฟนเก่าที่เคยขอแต่งงานถึงตัวแบบจริงแบบปลอมไปไกลมากก็อันนี้ไม่รู้เหมือนกันแปลว่าอะไรนะงงดีเกล็ดเลือด97,000อันตรายหรือเปล่ากินวิตามินช่วยได้หรือเปล่าวิตามินไม่ช่วยอะไรเลยครับเนี่ยต้องไปหาเหตุผลว่าทำไมมันถึงต่ำนะครับแล้วแต่ละสาเหตุก็อันตรายไม่เท่ากันนะครับบางสาเหตุเนี่ยไม่ต้องทำอะไรกับมันด้วยนะครับเป็นอย่างงั้นก็ปล่อยไว้งั้นได้นะครับ นั้นต้องไปปรึกษาคุณหมอนะว่าทำไมมันต่ำเช่นถ้าคุณเป็นโรค ITP อย่างเงี้ยแล้วก็รักษามาแล้วมันยังอย่างงั้นอยู่อันเนี้ยไม่อันตรายอะไรนะคนแต่ละ Gen ก็มีลักษณะเฉพาะใช่ครับเป็นจริงตามนั้นแหละ RDI ของไทยคือ60มิลลิกรัมถ้างั้นก็ถือว่านิดเดียวนะครับเข้าห้องผ่าตัดครั้งแรกเกร็งหรือเปล่าไม่ได้เกร็งอะไรครับธรรมดาๆนะรอให้รอบเดือนมาแต่มันจะปกติกระปรี้กระปอยเป็นบางเดือนแล้วบางเดือนก็ไม่เป็นไรถ้าอย่างงั้นนะน่าจะไปถามหมอเขาหน่อยนะว่าเรามีปัญหาอะไรหรือเปล่าเพราะบางทีเกี่ยวข้องกับอ่า มัน
เพิ่งเริ่มมีประจำเดือนใหม่ๆบางคนก็เป็นบางคนเครียดก็เป็นบางคนอาหารผิดปกติมันก็เป็นได้เหมือนกันนะเกี่ยวกับระดับฮอร์โมนลองไปถามดูนะน้ำอัดลม0 แคลมีผลเสียไหมครับมีครับกินเยอะก็ไม่ดีเกล็ดเลือดต่ำจากไข้เลือดออกอันนั้นก็อันตรายอยู่นะป่วยเป็นอะไรที่ตุยทรมานบ้างมีวิธีป้องกันอย่างไรก็ทรมานได้หลายโรคโดยเฉพาะโรคไหนก็แล้วแต่ที่ไม่อยากจะตายอะคนไหนที่จิตใจไม่พร้อมจิตใจยังเป็นทุกข์อันนั้นน่ะตายทรมานทุกคนนั่นแหละนะครับวิธีป้องกันก็คือต้องฝึกจิตใจให้ดีนะ ทำพื้นฐานให้ดีออกกำลังกายสม่ำเสมอทานอาหารให้มันสมดุลนะครับพักผ่อนเพียงพอลดความเครียดไปเจอธรรมชาติบ้างไม่ใช้สารเสพติดแล้วก็อยู่กับคนที่มันควรจะอยู่คุยกับคนที่ควรคุยแค่นั้นเองนะครับอาหารเสริมที่ช่วยบล็อกไขมันไม่ค่อยสำเร็จหรอกครับกินไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะข้อเท้าน่องเล็กมากเล่นแทบตายแต่ขามันดูโก่งแก้ที่ genetic หรือมีคำแนะนำก็อาจจะต้องเล่นที่น้ำหนักนะครับต้องเลือกแบบลอง80%ของ one rep max ดูสิครับแล้วก็เล่นแค่6ทีนะอันนั้นอาจจะช่วยได้นะครับแล้วก็เน้นมันบ่อยๆแล้วกันต้องอยู่กับกำลังกายนานขนาดไหนร่างกายถึงจะเริ่มไม่ฟิตไม่ยืดหยุ่นเหมือนตอนที่ออกกำลังกายผมว่าประมาณ2 อาทิตย์ก็เริ่มเห็นแล้วนะ Psoriasis หมอจ่ายอนุพันธ์ของวิตามินดีมาใช้แล้วเหมือนจะยุบแต่สุดท้ายก็ขึ้นใหม่ก็ต้องใช้ต่อเนื่องนะครับน่าจะเป็นพวก calcipotriol ใช่ไหมครับที่จ่ายมาอืมถ้าตัวนั้นใช้แล้วมันเป็นใหม่ก็ต้องเปลี่ยนชนิดยาก็ได้นะ ไม่สบายตัวไม่เป็นตัวของตัวเองแต่ไปตรวจสุขภาพแล้วปกติเป็นที่อะไรก็ลองไปตรวจการนอนหลับดูบางคนหยุดหายใจในขณะหลับทำให้นอนไม่พอก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะครับบางทีก็เป็นที่จิตใจนะต้องลองไปตรวจกับจิตแพทย์ดูหัวใจวายเรื้อรังอาการไม่ค่อยมีถึงไม่ค่อยรู้ตัวจะเรื้อรังมีครับแต่พวกเนี้ยมันวันๆไม่ค่อยทำอะไรให้ออกกำลังกายก็ไม่ทำเหนื่อยนะครับก็ในเมื่อไม่ออกกำลังกายนั่งอยู่เฉยๆมันก็ไม่รู้ตัวสิครับนะพวกนี้ก็กว่าจะไปเจอก็เป็นเยอะแล้วนะครับ ดีขึ้นเอง EKG ไม่เจอรอยโรคหัวใจวายเนี่ย EKG ปกตินะส่วนใหญ่แล้วนะไม่ได้เจอว่ามีปัญหา EKG ไม่สามารถบอกได้ว่าคุณหัวใจวายนะครับมันบอกได้แค่ว่ากล้ามเนื้อหัวใจคุณตายหรือเปล่าเท่านั้นแหละนะหรือว่ามันเต้นผิดปกติแค่ไหนนะครับคิดยังไงกับแพทย์แผนจีนในการรักษาโรคคิดว่ามันสามารถใช้เสริมไปกับการแพทย์แผนปัจจุบันได้ครับแต่ว่าคิดว่ามันไม่สามารถที่จะใช้ในการรักษาโรคได้ดีขนาดแพทย์แผนปัจจุบันครับ โดนหนูควรต้องฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าใช่ไหมใช่ครับฉีดแล้วโอกาสเป็นอยู่ได้ไหมครับโอ้โฮแทบจะเป็นไม่ได้นะครับเป็นนิ่วสูงน้ำดีหมอเลยผ่าเอาออกสงสัยว่าผ่าตัดเอาอะไรออกไปจากช่องท้องอะไรอะเอาเข้ามาแทนที่ไอ้ช่องว่างตรงนั้นมันก็จะไม่มีอะไรเป็นอะไรมาแทนที่ตรงนั้นครับเป็นช่องว่างเปล่าๆนั่นแหละครับนะและอวัยวะข้างเคียงก็อาจจะไหลมาอยู่แถวนั้นได้เช่นพวกลำไส้ต่างๆเป็นต้นนะครับปวดท้ายทอยช่วงเย็นหูมีเสียงกริกๆตอนกลืนน้ำลายแล้วเยื่อบุจมูกอักเสบสามารถทำให้ปวดท้ายทอยได้หรือเปล่าไม่น่าได้ครับ อยู่ที่จีนเขากินยาแบบยาจีนเลยคิดว่าจะมีผลต่อไตหรือต่างๆหรือเปล่าก็อาจจะมีก็ได้ครับเราไม่มีสามารถตอบได้หรอกครับนะเล่นเวตจริงจัง2เดือนประจำเดือนเลื่อนไป2เดือนเกี่ยวกับการเล่นเวตหรือเปล่าแสดงว่าเล่นเยอะไปนะกินไม่พอเนี่ยก็จะเป็นได้นะครับเป็นคนน่าตอบมากเลยอยากมีแก้มแต่กินไม่ยอมขึ้นเลยแย่เลยอันนี้ต้องปรึกษาหมอไปทำฟิลเลอร์แล้วล่ะครับเนาะเดินเยอะถือว่าออกกำลังกายไหมถ้าเดินเร็วอะถือว่าออกกำลังกายแล้วตอนที่เดินอยู่อะเหนื่อยถือว่าออกกำลังกายนะครับ แต่ถ้าเดินแล้วไม่เหนื่อยไม่อะไรเลยเนี่ยมันก็เป็นการออกกำลังกายชนิดหนึ่งเหมือนกันนะเพียงแต่ว่ามันไม่ค่อยดีเท่านั้นเองมีไข้ป่วยมองภาพเป็นสีเหลืองๆเพราะอะไรอือันนี้น่าจะเป็นเพราะว่าความดันเรามันตกมั้งครับก็เป็นอย่างนั้นได้เหมือนกันบางทีก็เป็นเพราะยาบางชนิดนะขอบคุณคุณมยุรานะครับที่สนับสนุนมานะครับเราให้ลูกโป่งเหมือนกันวันนี้ความเครียดมีส่วนทำให้ร่างกายอักเสบมีจริงครับ ทีในติ่งน่องเล็กถ้าเล่นท่าที่เกี่ยวกับขาข้างบนอย่างดีมีโอกาสเป็นเข่าเบียดขาโก่งไหมครับไม่เกี่ยวข้องกันครับขาเบียดขาโก่งเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการจัดตัวของกระดูกนะครับต้องไปดูที่กระดูกมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าถ้ามันเป็นเล่นไม่เล่นยังไงมันก็โก่งอยู่ดีนะครับหญิงที่อายุ44ขึ้นไปจะเริ่มแก่เร็วจริงเหรอครับใช่ครับทำยังไงได้บ้างก็ทำพื้นฐานเหมือนที่กี้ผมบอกไปนั่นแหละครับเด็ก8 ขวบเป็นหวัดง่ายป่วยบ่อยมีวิจัยเป็นทอนซิลเป็นหนองแก้อย่างไร
ก็รักษาตามที่หมอเขาแนะนำสิครับนะแล้วบางทีต่อมทอนซิลมันเยอะๆเนี่ยมันโตบ่อยถ้าไม่หยุดหายใจในขณะหลับแล้วก็เป็นภูมิต้านทานมันแย่ด้วยอย่างเงี้ยพวกนี้ก็ต้องไปตัดออกถึงจะหายนะครับถ้ามีภูมิแพ้ก็ใช้ยาภูมิแพ้เสียนะครับยาคุมกำเนิดแบบฝังเมื่อไรประจำเดือนถึงจะหมดอันนี้ตอบไม่ได้ครับต้องถามหมอที่เขารักษาเลยนะครับบางทีมันก็เป็นอย่างนั้นไปนานเลยหลายเดือนเหมือนกันนิ้วแตกเยอะเพราะทำครัวดูแลมือยังไงดีทาครีมไม่ค่อยสะดวกใส่ถุงมือครับ นอนหลับสะดุ้งตื่นพวกนี้ถ้ามันเป็นบ่อยๆไปตรวจการนอนหลับครับส่วนใหญ่จะเป็นการหยุดหายใจในขณะหลับนะครับเริ่มอ่านหนังสือเพื่อสอบกสพทเริ่มอ่านจากวิชาอะไรดีผมว่าเริ่มอ่านจากวิชาที่คุณชอบก่อนนะครับมันจะทำให้อ่านได้ดีนะครับฝันแล้วตื่นกลางคืนปกติไหมก็ปกติบางคนก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะครับโรคในแมวที่พบบ่อยก็มีเชื้อรา Mycosporum canis Trichosis crypto แล้วก็ Toxoplasma ใช่ก็เจอแบบนั้นครับ อยู่แบบหิวๆสุขภาพดีไหมครับไม่น่าจะดีนะครับมันหิวอะปวดท้องเอาร่างกายผู้หญิงซับซ้อนจริงไหมครับก็ทั้งผู้ชายผู้หญิงอะซับซ้อนทั้งคู่นะครับ Botox ควรเริ่มต้นอายุตอนอายุเท่าไรไปสอบถามคุณหมอผิวหนังเลยครับผมไม่สามารถตอบแทนได้เหมือนกันนะครับแต่มันควรจะเริ่มก่อนที่จะมีรอยย่นน่ะเช่นแบบอาจจะแบบ30อย่างเงี้ย25-30แถวๆเนี้ยนะครับอายุ51ตรวจนะครับประจำปีค่ามะเร็งปกติเราไม่ตรวจค่ามะเร็งกันครับอืม ฤดูหนาวเจ็บซี่โครงเป็นคนผอมออกกำลังกายแต่กล้ามเนื้อช่วงบนน้อยแนะนำจากผมก็ออกกำลังกายเยอะขึ้นสิครับนะเราก็ไปเล่นเวตนิดหนึ่งน่าจะช่วยได้นะกิน Niacin แล้วเกิดอาการแพ้ผิวอักเสบรุนแรงหายใจขัดรักษาเรียบร้อยแล้วอันนี้เคยถามผมไปแล้วนี่ใช่ไหมผมถามคุณไปคุณตอบไปแล้วนี่นาใช่ไหมครับตอบไปแล้วด้วยถามแบบนี้เป๊ะเลยผมจำได้ดังนั้นกลับไปดูคำตอบของผมด้วยนะครับ ผมจำได้คุณพิมพ์ถามผมก็ตอบคุณไปตามนั้นแล้วแหละนะนักรู้สูญเสียการมองเห็นเมื่อกี้มีคนยกมาแล้วตอนต้นไลฟ์นะครับเห็นบอกว่าเป็น VKH นะเดี๋ยวค่อยมาพูดทีหลังแล้วกันมีแพลนกลับมาทำงานที่ไทยหรือเปล่าไม่มีครับเห็นคลิป PRP วันนี้ในวงการคลินิกความงามชอบใช้นะครับเป็น platelet plasma มาใช้ดึงเลือดไป10 ml ปั่นเสร็จมา3-4 ml แบบนี้มันได้อะไรด้วยเหรอครับก็อาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับก็อย่างที่ผมบอกในคลิปนั้นอยู่แล้วนะครับพิจารณาเอาเองก็ได้นะครับว่ามันจะได้ไม่ได้นะครับ โพรงจมูกแห้งมากเป็นเรื้อรังไม่หายใช้น้ำเกลือล้างก็ไม่ค่อยดีขึ้นอันนี้ตอบไม่ได้ต้องไปปรึกษาคุณหมอให้เขาส่องกล้องเข้าไปดูข้างในว่ามีปัญหาอะไรไหมเพราะบางทีมันไม่ใช่แห้งนะแต่มันเป็นภูมิแพ้จะต้องใช้ยาตัวอื่นเสียมากกว่านะครับค่า Fresh พื้นระดับกับพื้นตรงส้นเท้าต่างระดับผลการซ้อมต่างไหมครับต่างครับต่างเยอะเลยนะเราต้องให้กล้ามเนื้อมันยืดถึงที่สุดนะครับอืมถึงจะได้ผลดีดังนั้นถ้าคุณหาเพลตอะไรมาวางสักเพลตหนึ่งอะแล้วก็ทำ calf raise บนนั้นน่าจะดีกว่านะครับ อยากฝึกนอนเร็วแต่เวลานอน4ทุ่มตอนตี2ทุกทีทำให้นอนไม่พอเพราะอะไรเพราะมันชินนะครับดังนั้นถ้าเราฝึกเราก็ต้องฝึกทุกวันทำไปเรื่อยๆนะครับมันถึงจะชินกับการนอนแบบใหม่นะครับย้อนไปฟังไลฟ์ Supplement ตอนที่2สรุปออกกำลังกายก็ห่างหายจากหลายโรคแล้วแน่นอนสิครับเดินลุยน้ำจะเป็นไข้ฉี่หนูได้หรือเปล่ามีโอกาสได้ครับรู้ตัวกลางดึกบอกอะไรได้ไหมครับบอกอะไรไม่ได้ครับ น้ำหนัก173เพศหญิงควรสูงฮะน้ำหนัก173นี่น่าจะส่วนสูงน้อย173มากกว่าถ้าน้ำหนัก173นี่คือแบบโอ้โฮหมูเด้งในอนาคตเลยนะครับอืมถ้าสูง173ผู้หญิงเนี่ยถ้ามาตรฐานของคนอเมริกันนะควรจะหนัก63แต่แน่นอนถ้ามาตรฐานคนไทยเนี่ยมันควรจะ50นะครับถูกแมวที่เลี้ยงไว้กัดข้อเท้าเป็นรูใหญ่ๆ3 เดือนแล้วเจ็บขาหมอบอกให้กินโปรตีนเยอะๆเลือดตรงรูจะขึ้นมาไวๆก็ถูกต้องของเขานะ ตรวจการนอนหลับหมอบอกว่าไม่ควรเล่นมือถือก่อนหลับมันหมายถึงคลื่นสัญญาณไม่เกี่ยวกับคลื่นสัญญาณครับแสงที่เข้ามาในตาแล้วก็เรื่องของคอนเทนต์ที่เราเล่นนะมันจะทำให้สมองของเรามันไม่ยอมหยุดสักทีนะครับ
ไม่ได้คลื่นสัญญาณใดๆทั้งสิ้นนะครับน้ำใส่เครื่องช่วยหายใจมา2-3วันเมื่อคืนก่อนหัวใจหยุดเต้นแล้วหมอปั๊มหัวใจกลับมาพรุ่งนี้หมอจะถอดเครื่องช่วยหายใจน้าจะอาการดีขึ้นได้หรือเปล่าปอดติดเชื้อก่อนใส่ก็เป็นน้ำท่วมปอดตอบไม่ได้เลยครับตรงนี้ต้องปรึกษาคุณหมอเขาดูว่าเขาเห็นยังไงบ้างในกรณีนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดหัวใจหยุดเต้นแล้วเขาถอดเครื่องช่วยหายใจเพราะว่าสมองมันไม่ทำงานแล้วอันเนี้ยไม่มีสิทธิ์ดีขึ้นแล้วผมบอกไว้ก่อนนะครับอืมเพราะโอกาสที่ยิ่งถ้ามีหลายๆโรคเช่นแบบน้ำท่วมปอดปอดติดเชื้อคือแย่มากๆแย่จนกระทั่งมันทำให้หัวใจมันหยุดเต้นไปได้เนี่ยอันนั้นถือว่าแบบสิ้นสุดทางที่เขาป่วยมาแล้วนะครับการไปหวังว่าเขาจะดีขึ้นน่ะไม่ดีขึ้นแล้วครับนะก็ต้องเป็นกำลังใจให้นะครับแต่มันความจริงมันเป็นแบบนั้นนะครับ ขอบคุณคุณรัสสิตานะครับที่สนับสนุนมานะครับเราให้ลูกโป่งเป็นการตอบแทนเนาะตรวจสุขภาพไม่ควรตรวจค่ามะเร็งเพราะว่ามันไม่บอกอะไรทั้งสิ้นเลยครับค่ามะเร็งเราใช้ตรวจในกรณีที่เรารู้ว่าเป็นมะเร็งแล้วแล้วก็ตรวจติดตามการรักษาเราไม่ใช้มันในการวินิจฉัยโรคมะเร็งนะครับผมเคยทผมเคยเล่าเรื่องนี้ไปหลายครั้งแล้วต้องลองไปฟังไลฟ์เรื่องพวกนั้นดูนะครับ คลิปตัดกระเพาะลดความอ้วนอยากฟังว่ามี Influ คนหนึ่งรีวิวด้านความงานน่ากลัวมากเพราะกระเพาะหายแล้วเอามาคืนต่อไม่ได้ใช่ครับมันก็มีปัญหานะครับเพราะว่าถ้าเราตัดมันออกไปแล้วก็บางคนก็จะดูดซึมวิตามิน B12 ไม่ได้ขาดสารอาหารบางตัวท้องเสียติดเชื้อง่ายอะไรพวกเนี้ยก็มีแบบนั้นได้เหมือนกันแล้วบางคนนะตัดกระเพาะเสร็จปุ๊บเดี๋ยวหลังจากนั้นน่ะผ่านไปปีหนึ่งน้ำหนักขึ้นเหมือนเดิมถ้าเกิดยังกินเหมือนเดิมนะครับ ออกกำลังกายหนักๆเหมือนทำให้ร่างกายเราเข้าใจว่าร่างกายไม่เป็นปกติร่างกายระบบสืบพันธุ์ไม่พร้อมจะตกไข่ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะดูหลานมากหนังดีมากผมก็ว่าอย่างงั้นแหละครับ Pathogenesis ของ Psoriasis ได้หรือเปล่าไม่น่าได้ครับอืมอ่านเท็กซ์ของ Dermatology แล้วงงๆต้องอ่านซ้ำอีกรอบหนึ่งเนาะ คือมันยาวอะมันไม่ใช่แบบแล้วมันก็ไม่ได้มีแค่กลไกเดียวด้วยในนี้มันพยายามคิดถึงว่ามีกลไกอย่างอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับดังนั้นต้องไปไล่ดูค่อยๆอ่านไม่ต้องรีบอ่านนะครับอ่านแล้วก็ค่อยๆเขียนมันออกมานะครับเขียนออกมาไล่เป็น pathway มันจะทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับหยุดหายใจในขณะหลับนี่เกิดขึ้นได้ยังไงก็ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าลิ้นมันตกไปปิดทางเดินหายใจตอนเวลากลางคืนเพราะว่ากล้ามเนื้อของเรามันหย่อนเวลาที่เราหลับนะครับพอหย่อนปุ๊บลิ้นมันจะตกไปข้างหลังทันทีนะครับก็จะเป็นแบบนั้น ส่วนบางคนก็เป็นที่สมองนะครับมันหยุดการสั่งการทำให้หายใจช้าลงแล้วก็หยุดนะครับกลางคืนได้นะหลายอาการของคนแก่ในเรื่องหลานมากเหมือนที่ให้ความรู้ประมาณนั้นเนาะหน้าไม่เท่ากันแก้ยังไงดีผ่าตัดครับผ่าตัดไม่ก็ต้องฟิลเลอร์พวกนี้แหละมันเป็นวิธีเดียวแล้วครับไม่มีทางอื่นนะที่จะแก้ได้ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับอืมโอลิมปิกล่าสุดมผมไม่ได้ดูนะครับไม่ได้ดูดูแบบเป็นบางครั้งไม่ได้ดูแบบติดตามนะครับนั้นตอบไม่ได้เหมือนกัน ชอบประคบน้ำแข็งทุกวันติดไปแล้วก็ไม่มีปัญหาก็ประคบได้ครับต้อหินเริ่มต้นทาน Routine ประจำไม่ได้ช่วยครับไม่ได้ช่วยอะไรเลยเนี่ยไม่มีอาหารเสริมอะไรช่วยต้อหินเลยนะครับต้อหินนี่ต้องใช้ยาอย่างเดียวเลยนะครับทำงานเป็นแอร์เจอคนหลายประเทศควรฉีดวัคซีนป้องกันโรคอะไรบ้างที่มาจากลมหายใจเอ่อที่แน่ๆก็คือไข้สมองอักเสบเนี่ยน่าจะต้องฉีดนะครับพวกไข้การหลังแอ่น Neisseria meningitis แล้วก็ไข้หวัดใหญ่นี่ต้องฉีดแง่ๆโควิดก็ชัวร์ๆใช่ไหมครับ พวกเนี้ยเป็นหลักเลยนะปอดอักเสบนี่อาจจะไม่ต้องฉีดเท่าไรเพราะว่ามันแบคทีเรียมันไม่ค่อยถ่ายทอดแบบด้วยการหายใจแบบขนาดนั้นนะให้การความเป็นส่วนตัวการอ่านซ้ำและสรุปเลกเชอร์อันไหนควรทำบ่อยกว่ากันฝึกทำโจทย์มากกว่าอืมผมไม่ให้ความสำคัญกับไอ้ของพวกนี้เท่าไรนะสิ่งที่ผมทำก็คือรอบแรกผมจะต้องอ่านให้เข้าใจเสียก่อนนะครับจะต้องซ้ำก็ได้ไม่ซ้ำก็ได้แต่ต้องให้มันเข้าใจเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณอ่านจบไปแล้วโดยคุณไม่เข้าใจอะมันเสียเวลาอ่านนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณอ่านจบปุ๊บแล้วเข้าใจปั๊บในรอบแรกนี่คือไม่ต้องอ่านซ้ำแล้วครับเสียเวลาเราไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับอืมก็เหมือนการสรุปเลกเชอร์ถ้าเกิดว่าพิธีการสรุปเลกเชอร์มันทำให้เราเข้าใจและเข้าใจติดตัวไปเลยอันนั้นก็
ทำวิธีนี้แล้วกันนะดังนั้นมันขึ้นอยู่กับวิธีไหนที่มันเวิร์กสำหรับคุณนะสำหรับผมนี่คืออ่านเองแล้วก็แต่ละย่อหน้าพออ่านจบก็จะพยายามคิดในหัวว่าเมื่อกี้เราอ่านอะไรไปเข้าใจหรือเปล่าถ้าเข้าใจก็ไปอ่านอันต่อไปได้แต่ถ้ายังไม่เข้าใจอ่านใหม่ครับอ่านซ้ำตั้งแต่ตอนนั้นโดยไม่ต้องอ่านจนจบเล่มแล้วค่อยมาย้อนนะครับเพราะบางคนเนี่ยจะกลัวจะสอบแล้วยังอ่านไม่จบเล่มเลยนะครับก็จะพยายามเร่งอ่านให้จบแต่ว่าจบปุ๊บจำอะไรไม่ได้เลยนะ แต่สำหรับคนที่แบบอ่านไม่ทันจริงๆแล้วจะสอบเนี่ยพวกเนี้ยมันต้องเริ่มจากอ่านจากข้อสอบเก่าก่อนหรือพวกโจทย์พวกนี้ก่อนเพื่อที่จะดูว่าแนวทางมันเป็นแบบไหนเราจะได้มาอ่านเฉพาะเรื่องที่สำคัญนะครับเลกเชอร์แบบคิดสดเขียนสดกับการนึกภาพอันไหนจะคิดว่าดีกว่า อันนี้แล้วแต่คนเวลาผมจดเลกเชอร์เนี่ยก็จะมีแบ่งเป็นเซกชันต่างๆเซกชันแรกก็คือจดตามที่เขาพูดมานะครับเซกชันที่2ก็คือตีความสิ่งที่จดมาเมื่อกี้เขียนเป็น bullet point ได้ข้อว่าตกลงแล้วสรุปมันแปลว่าอะไรกันแน่ที่เราจดไปเมื่อกี้เซกชันที่ตั้งคำถามว่ามีอะไรที่เรายังไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วต้องไปค้นเพิ่มแล้วก็เซกชันสุดท้ายไอ้ความรู้ตรงเนี้ยเอาไปประยุกต์อะไรได้บ้างนี่จะเป็นเซกชันเวลาผมจด เพราะว่ามันจะทำให้เราได้ครบทุกอย่าง เราไม่รู้เรื่องอะไร เรื่องไหนสำคัญสรุปเรื่องนี้มันพูดถึงเรื่องอะไรกันแน่นะครับเนื้อหาเต็มมันอยู่ตรงนี้ มีเนื้อหาสรุปอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายคือเอาไปประยุกต์ทำอะไรได้บ้างก็คือเป็นการเก่งข้อสอบนั่นเองนะฮะเก่งบ่อยๆมันก็ถูกบ่อยนะฮะกรดไหลย้อนกินโยเกิร์ตไม่ได้เพิ่มกรดในกระเพาะครับรีวิวเกมกบหน้าบึ้งไม่ได้รีวิวนะครับมันก็ใครเคยเล่นก็คงจะรู้นะครับมันเป็นการจัดของจัดกระเป๋าให้กบมันไปที่ต่างๆนะครับแล้วมันก็จะถ่ายรูปมาให้เรานะถ้าใครได้รูปที่หายากก็แปลว่าจัดกระเป๋าเก่งเนาะ คัดจมูกใช้ยาพ่นจมูกหายใจออกทุกวันแก้ยังไงดีก็ขึ้นกับคุณคัดจมูกเพราะอะไรถ้าเป็นภูมิแพ้ก็ใช้ที่พ่นจมูกอะดีแล้วนะครับแต่ต้องรู้ว่าคุณใช้ยาอะไรอยู่ด้วยนะถ้าไม่รู้ว่ายาอะไรที่ใช้พ่นเข้าไปมันก็อาจจะผิดยาก็ได้ใช้ก็ไม่หายอยู่ดีแล้ววิธีพ่นผมก็เคยสอนไปแล้วด้วยเพราะบางคนพ่นก็ไม่หายเพราะว่าพ่นผิดวิธีนะครับก็ต้องลองไปดูคลิปพวกภูมิแพ้นะผมสอนวิธีพ่นอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับส่งลูกไปเรียนต่างประเทศคิดว่าช่วงเวลาอายุเท่าไรถึงเหมาะสมอืม สำหรับผมนะอ่าจบมปลายแล้วไปเหมาะสมนะครับแต่ระหว่างนั้นเนี่ยให้ไปพวก Summer Camp ให้ไป elective ไปอะไรอย่างเงี้ยได้นะจะดีด้วยนะเวลาปิดเทอมให้ไปต่างประเทศเสียนะครับ Starbucks แถวบ้านไหมมีครับมี Hello Kitty ไม่ได้ไปดูนะครับเป็น GP ยังไม่อยากเรียนอะไรต่อและไม่อยากทำความงามจะมีคอร์สสั้นๆแนวไหนแนะนำบ้างหรือเปล่าหาคอร์สที่ไหนลงกันอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาหาที่ไหนลงกันผมว่าอย่างอื่นลองหาตามอินเทอร์เน็ตดูนะครับแต่ถ้าให้แนะนำถ้าเป็นผมนะผมจะไปหาคอร์สของต่างประเทศเพื่อหาความรู้เช่นคอร์สของ Harvard Medical School คอร์สของ Johns Hopkins นะครับ UCSF พวกเนี้ยลองเข้าไปในเว็บไซต์ของเขามันจะมีคอร์สสั้นๆให้เราเรียนนะลองไปเอาพวกนั้นน่าจะได้ประโยชน์มากกว่านะครับ แม่อายุ99ตอนนี้มีอาการเหมือน stroke เพราะเริ่มพูดไม่เป็นคำไม่ชัดต่างจากปกติตอนนี้พยาบาลรถพยาบาลอยู่ยังไม่อันนี้ผมยังไม่มีแนะนำอะไรเป็นพิเศษนะครับถ้าแม่เป็นเบาหวานด้วยให้รีบเจาะน้ำตาลตั้งแต่ตอนนี้เพราะน้ำตาลตกมันมีอาการอย่างงี้ได้ต้องรีบให้กินเอาน้ำตาลหยอดเข้าไปใต้ลิ้นครับจะได้ดีขึ้นนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับอันนี้อ่านจบเข้าใจแล้วแต่จำ detail เล็กๆไม่ได้เช่นชื่อเฉพาะทำยังไงดีลอง Active Recall แต่มันไม่ค่อยเหมาะกับ Med School ในไทยเลยเพราะว่าสอบเร็วมากไม่มีเวลาให้ Active Recall เลย ก็ถ้าเข้าใจเนี่ยขีดไอ้พวกคำเฉพาะนั้นแล้วกลับไปดูเฉพาะตรงคำเฉพาะนั่นนะครับจะทำให้เราจำได้ดีขึ้นนะครับสมัยเรียนอ่านแบบผมเหมือนกันอ่านเสร็จก็จะเล่าเรื่องถ้าทำแบบนั้นเนี่ยมันจะจำได้นะถ้าตอนนี้ต้องจัดกระเป๋าให้ Rosie ไปเที่ยวจะเอาอะไรให้ Rosie ใส่ก็มีกระติกน้ำนะครับมีกระติกน้ำมีอาหารแค่นั้นเลยจิตใต้สำนึกเด็กจะทำงานตอนอายุกี่ขวบมันตอบไม่ได้เหมือนกันครับต้องไปถามหมอพัฒนาการเด็กนะ ผมเคยใช้ Khan Academy ไหมยังไม่เคยใช้ครับแต่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะครับอืมขอบคุณ Heart Puff นะครับที่ส่งมาด้วยนะครับแล้วก็กุหลาบนะที่ส่งของมาเนาะอืมอันนี้อะไรเด็กเริ่มจำตอน6เดือนมั้งอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ต้องย้อนเวลากลับไปเรียนเด็กใหม่นะผมก็ลืมไปเยอะแล้วเหมือนกันว่ามันคืออะไรกันแน่มีแพลนไปเที่ยวไหนไหมไม่มีครับตอนนี้ยังไม่มีขนมกับน้ำของจำเป็นก็ประมาณนั้นเนาะ Rosie เขาก็ไม่ได้อะไรมากเขาก็แค่อยากจะกินอยากจะเล่นแค่นั้นแหละนะครับอืมเล่นเกมหมูก็เล่นไปนะครับไม่ได้เล่นเหมือนกันเดี๋ยวช่วงนี้ก็คงจะต้องไปติดตามข่าวที่ทุกคนเล่ามาเนาะนักร้องเป็นอะไรคุณคือนักร้องคนนั้นผมก็ไม่รู้จักนะครับแต่เดี๋ยวคงไปอ่านเล่นดูหมูเด้งก็ได้ดูเหมือนกันนะครับแต่ไม่ได้ติดตามตลอดเวลาก็เห็นเป็นน้องฮิปโปตัวเล็กนะไปโดนปุ๊บเด้งทันทีเลยนะครับกับไทยอีกรอบเมื่อไหร่ยังไม่แน่ใจเลยครับเดี๋ยวต้องดู เด็กเริ่มจำได้จริงคือเสียงแม่ตั้งแต่แรกคลอดเลยอยู่ในครรภ์เด็กก็จะได้ยินเสียงแม่ตลอดอ๋อก็ดีนะครับถ้าแม่เป็นใบ้ล่ะได้ยินเสียงพ่อตลอดไหมไม่รู้เหมือนกันเนาะอันนี้ก็ไม่แน่ใจมันอาจจะมีอะไรที่แปลกประหลาดดีก็ได้เหมือนกันนะครับเห็นหมูเด้งแล้วคิดถึงข้าวขาหมูก็กินข้าวขาหมูเนาะกินข้าวก่อนนอนไม่ส่งผลต่อไตครับเอาเงินออกจาก TikTok ยังไม่ได้ครับดูคลิปการสอนของผมแล้วจำไม่ค่อยได้ก็ต้องดูแล้วคิดตามไปด้วยครับ อย่าดูผ่านไปเฉยๆดูจบแล้วก็ทบทวนว่าเมื่อกี้คุยอะไรไปแล้วเอาไปสอนต่อได้หรือเปล่าของพวกเนี้ยนะถ้าเรารู้เรื่องอะไรมาแล้วสามารถพูดต่อได้เนี่ยแปลว่าใช้ได้แล้วครับแล้วตอนสอบเข้าหอได้หรือเปล่าเคยเล่าไปแล้วครับต้องลองย้อนไปฟังคลิปพวกนั้นดูนะครับว่าสอบเข้าได้ยังไงนะแต่ผมก็อ่านหนังสือเหมือนทุกๆคนนั่นแหละถึกเข้าไว้อ่านเยอะนะสมัยก่อนเวลาสอบอะไรก็ต้องเต็มที่กับการอ่านไม่ใช่แบบโอ๊ยอ่านน้อยแล้วจะสอบได้ไม่ได้เป็น Genius ขนาดนั้นนะครับก็อ่านเยอะเตรียมตัวก็เยอะอืม ไม่อยากผิวเหี่ยวก็เหมือนที่คนอื่นแนะนำนั่นแหละเนาะออกกำลังกายเนี่ยต้องทำแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมออกกำลังกายพักผ่อนเพียงพอลดความเครียดทานอาหารให้มันสมดุลทานน้ำให้มันเพียงพอนะครับครีมกันแดดก็ต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยเออแกล้ง Rosie บ่อยหรือเปล่าก็ไม่ได้บ่อยเขาก็นอนเล่นอยู่ตรงนี้เราก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเขาเนาะขอบคุณคุณ JJK นะครับที่สนับสนุนมานะครับเอาลูกโป่งไปตอนสอบอ่านเยอะมากนั่นสิเนาะ ตอนเรียนกดดันหรือตั้งเป้ากับตัวเองไหมว่าต้องได้คะแนนเต็มทุกวิชาไม่เคยทำได้แบบนั้นน่ะมันไม่เคยเต็มทุกวิชาหรอกมันยากเกินไปนะแสดงความรักโดยการหอม Rosie มากกว่านอกจากการอุ้มลูบตัวหอมไม่ค่อยหอมเท่าไรนะครับออกกำลังกายแนวเวตลิฟติง HIIT คาร์ดีโอสัปดาห์ละอย่างน้อย10ชั่วโมงออกกำลังกายเยอะจะ Enter Menopause เร็วขึ้นจริงหรือเปล่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันนะครับแต่มันทำให้ไข่ตกน้อยลงนะครับเพราะว่ามันก็เหมือนกับร่างกายเราบอกว่าเฮ้ยเราเนี่ยเอา priority หรือความสำคัญของเราตอนเนี้ยคือการใช้ร่างกายทำอะไรสักอย่างความสามารถทางการเจริญพันธุ์จะต่ำลงนะครับมันก็จะเมนไม่มาไข่ก็จะไม่ตกพวกนั้นนะ คุณนิกกี้บอกว่าเป็นสะเก็ดเงินที่เข่าและขาเยอะมากเริ่มตั้งแต่ดูแลแม่เป็นพาร์กินสันตอนนี้ติดเตียงหมอเลยให้ลดเครียดและพักผ่อนมีวิธีอื่นช่วยอีกหรือเปล่ายังไม่มีนะครับนอกเหนือจากใช้ยาที่ทาแล้วนะถ้าทาแล้วมันขึ้นบ่อยพวกนี้ก็จะมียากดภูมิต้านทานบางตัวซึ่งจะใช้ในกรณีโรคนี้ได้นั้นซึ่งยากดภูมิต้านทานนี้ต้องไปปรึกษาคุณหมอแล้วครับเพราะว่าเราไม่สามารถอยู่ๆจะให้มากินได้นะครับเคสโรคผิวหนังหนังสืมไขปริศนาโรคผิวหนังที่หายากๆอันนี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะครับ ถ้าอายุ 88 มีอาการหลอดลมบวมแนะนำว่าควรเจาะคอควรตัดสินใจยังไงให้หมอลองถอดเครื่องช่วยหายใจอีกรอบหรือควรเจาะเลยดีถ้า 88 หลอดลมบวมเนี่ย
ไม่สำเร็จแล้วถอดอีกรอบหนึ่งน่าจะแย่แน่ๆนะครับคือขึ้นอยู่กับคุณจะยื้อไว้หรือเปล่านะครับอืมสำหรับผมเนี่ยผมดูไว้เลยว่าถ้าเกิดว่าแนวโน้มที่จะกลับมาเป็นปกติมันน้อยมากเช่นก่อนหน้าที่จะป่วยเนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเตียงมีโรคเต็มไปหมดอย่างเงี้ยอันนี้ผมจะปล่อยแล้วผมไม่รู้สึกว่าการที่จะเจาะคอทำให้เขามีคุณภาพชีวิตดีขึ้นมาแต่อย่างไรนะครับมันเหมือนเป็นการยื้อไว้เพราะว่าความเห็นแก่ตัวของลูกหลานมากกว่านะ คือถ้าผมเป็นลูกหลานแล้วผมแบบมีพ่อมีแม่แล้วเป็นอยู่ในสภาวะแบบนั้นเนี่ยแล้วถ้าเราช่วยขึ้นมาได้แล้วพ่อเราติดเตียงพูดอะไรไม่ได้เลยต้องให้คนแบบดูแลตลอดเวลาผมมองว่ามันการทรมานพ่ออย่างหนึ่งนะอย่างงั้นผมปล่อยไปดีกว่านะครับไม่ต้องไปเจาะคอไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับท่อช่วยหายใจนะครับทำ palliative care ให้แกไปดีๆดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดก่อนหน้านั้นอายุ88ปีใช่ไหมแต่ว่าแข็งแรงคือวิ่งทุกวันเลยวิ่งออกกำลังกายทุกวันโรคประจำตัวก็มีนิดๆหน่อยๆธรรมดานะครับ แล้ววันหนึ่งป่วยอะไรก็ไม่รู้นะครับต้องใส่ท่อช่วยหายใจไอ้อย่างเงี้ยผมจะเจาะคอแล้วผมจะเจาะคอเพราะผมรู้ว่าเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยในเมื่อเขาวิ่งมาตลอดชีวิตใช่ไหมเขาน่าจะต้องเป็นคนที่มีกำลังใจในการออกกำลังกายซ้ำแน่นอนนะครับแล้วมันจะหงุดหงิดมากที่ต้องอยู่เฉยๆมันจะต้องหาทางทำอะไรก็ได้ให้มันดีขึ้นมาดังนั้นคนพวกเนี้ยผมก็จะให้เขาเจาะคอนะครับแต่ถ้าไม่ใช่ดังนี้แล้วผมจะไม่เจาะคอนะ แล้วแต่นะครับเราต้องตัดสินใจเองว่าเราอยากจะยื้อไว้ไหมถ้ายื้อไว้ในกรณีเนี้ยบอกเลยว่าโอกาสที่จะถอดท่อช่วยหายใจโดยไม่เจาะคอน้อยมากนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ทำงานในโรงพยาบาลใหม่ครับจอประสาทตาอักเสบเกิดจากสาเหตุอะไรก็ได้ตั้งแต่ติดเชื้อภูมิต้านทานผิดปกติเลือดมาเลี้ยงไม่เพียงพออะไรอย่างเงี้ยได้ทั้งนั้นหรือการบาดเจ็บก็เกิดได้นะเป็นด่างขาวรักษาได้ไหมไม่ได้ครับ เขียนเป็นหนังสือที่เป็นเคสที่ตัวเองเจอต้องสนุกมากๆแน่เลยอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะน้ำลดแล้วตอนนี้ไปนั่งท่วมหนักที่เชียงรายก็ลำบากเหมือนกันเนาะลูกป่วยอยู่ในไอซียูก็เป็นกำลังใจให้นะครับเรามีอะไรสงสัยก็สอบถามคุณหมอที่เขารักษาเลยเนาะว่าตอนนี้ต้องทำยังไงต่อบ้างนะครับหนังสือที่ผมเขียนน่าจะวางจำหน่ายเดือนตุลานี้ไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันต้องแล้วแต่สำนักพิมพ์เขาเนาะครับสั่งไว้แล้วห้ามเจาะคอปล่อยไปเลยนั่นแหละ แต่คุณต้องสั่งให้ครบทุกคนนะเพราะว่าถ้าเกิดคุณสั่งไม่ครบทุกคนเนี่ยมันจะมีญาติมาทะเลาะกันนะเช่นญาติคนนี้ฟังเราเขาบอกว่าโอ้เราสั่งไว้แล้วห้ามเจาะคอเด็ดขาดแต่อีกญาติอีกคนหนึ่งมันไม่ได้ฟังไม่รู้ตัวด้วยไม่รู้ว่าเราพูดมาแล้วเขามาถึงเฮ้ยโกหกหรือเปล่าหวังสมบัติอะไรหรือเปล่าคุณหวังประกันของเขาหรือเปล่าแหมอย่างงี้ก็ต้องรีบให้เขาไปชัดให้ไปเร็วๆสิเราจะได้สมบัตินี่ไม่ได้มันก็ทะเลาะกันอีกนั้นถ้าเราจะบอกว่าเราจะไม่ใส่ท่อช่วยหายใจต้องบอกให้ครบทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรานะครับ โดยเฉพาะคนที่ไม่เคยมาหาเราเลยอันนั้นยิ่งต้องบอกใหญ่เลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมไอ้คนพวกเนี้ยมันจะอยู่ๆจะโผล่มาในวันที่แบบเฮ้ย100วันพันปีไม่เคยมาหาเลยแต่พอเราเป็นอะไรขึ้นมาจะตายเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาทันทีแล้วก็จะบอกว่าหมอทำเต็มที่ต้องรักษาเต็มปดาเอาโน่นเอานี่ให้หมดไม่รักษาไม่ได้นี่นะก็ไม่ดีนะครับบอกชื่อหนังสือได้ไหมตอนนี้ยังจำไม่ได้ว่าชื่อมันชื่ออะไรนะครับพ่ออายุ74เป็นต่อมลูกหมากโตกลัวการผ่าตัดหมอให้กินยาก็กินยาต่อไปก่อนก็ได้นะครับ คำพูดติดปากที่ชอบพูดไม่มีนะครับเด็กไทยสมัครสอบความถนัดทางแพทย์เป็นวิชาแรกแล้วก็ลุยเลยครับอายุ21เป็นสิวทาครีมก็ไม่หายทากันแดดประจำเป็นคนหน้ามันมากไปหาหมอเลยครับเขาจะได้รู้ว่ามันเป็นอะไรกันแน่เนาะสิวเนี่ยผมก็ไม่ได้ถนัดเหมือนกันนะครับหนังสือที่ผมเขียนจะออกช่วงงานหนังสือหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเป็นภูมิแพ้แล้วทำไมคันตาหลังอาบน้ำแก้ยังไงอันนั้นก็คือเป็นภูมิแพ้เหมือนกันนั่นแหละครับคุณจะต้องไปโดนอะไรสักอย่างนะ อาจจะเป็นสบู่หรืออาจจะเป็นมือหรืออะไรที่เราล้างก็ได้นะครับตรงนั้นก็จะแพ้หรือว่าบางทีก็เป็นเครื่องสำอางเราที่โดนตรงหน้าเราตอนล้างหน้าก็เป็นได้นะครับก็ต้องไปแก้พวกนั้นนะครับควรดื่มน้ำกี่ลิตรต่อวันอย่างน้อยก็2ลิตรครับเหตุผลผมเคยพูดไปแล้วนะครับไปลองดูคลิปพวกนั้นดูนะครับญาติตีกันเป็นอะไรที่รำคาญมากใช่นะความสามารถสืบพันธุ์ต่ำจริงถ้าออกกำลังกายเยอะประมาณนั้นน่ะเคยดูรายการ My 600 Pound Life ของอเมริกาเคยดูครับเป็นกำลังใจให้คนที่น้ำท่วมทุกคนด้วยนะครับ HSCRP สูงมีสาเหตุอื่นหรือไม่นอกจากโรคหัวใจโอ้ทุกอย่างที่มันทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายเลยนะเช่นการบาดเจ็บนะครับกินอะไรเข้าไปแล้วลำไส้ปั่นป่วนนะครับก็อักเสบนะกระดูกหักก็อักเสบอันนี้ก็ค่านั้นก็ขึ้นไม่สบายอยู่ก็เป็นได้นะครับไม่ได้เป็นเกี่ยวอะไรกับโรคหัวใจเสียหน่อยนะ
ใส่คอนแท็กต์เลนส์มากๆแล้วมีเส้นเลือดที่ตาคุณทำไงควรจะเลิกใส่ได้แล้วครับเพราะว่ามันจะยิ่งอักเสบแล้วก็เป็นอย่างนั้นมากขึ้นนะครับมันเกิดจากตามันแห้งเกินไปแล้วเราใส่นานเกินไปนะครับและแน่ๆก็ลองไปปรึกษาคุณหมอตาดูนะครับเผื่อว่าจะมีวิธีอื่นในการที่ดูแลของเรานะครับน้ำท่วมแล้วน้ำมาเร็วมากวิธีรับมืออย่างไรบ้างปีนขึ้นหลังคาครับดูคลิปไม่ทันเยอะนะปกหน้าชื่ออะไรไม่รู้เหมือนกัน กินข้าวอิ่มแล้วชอบเหนื่อยหอบบางทีลุกขึ้นก็ไม่ไหวใจเหนื่อยแรงหมดแรงเกิดจากอะไรข้อแรกเลยนะคุณอาจจะเป็นกรดไหลย้อนข้อที่2คือของที่คุณกินเข้าไปอะเยอะเกินไปนะครับแล้วก็คนที่กินคาร์โบไฮเดรตแป้งเยอะๆเนี่ยบางคนเป็นแบบนั้นเหมือนกันก็ต้องลดนะครับปริมาณอาหารอย่าไปกินเยอะนะถ้ากินแล้วมันเป็นแบบนั้นก็ต้องกินให้มันไม่อิ่มอะเช่นแบบอิ่มคือ100%เต็มคุณก็กินไปสัก80หรือ70ก็พอแล้วนะครับไม่ต้องกินให้มันเยอะไปกว่านั้น คันรอบหูด้านนอกเป็นเพราะอะไรเกี่ยวกับภูมิแพ้หรือเปล่าก็อาจจะเกี่ยวได้ครับบางทีแพ้อะไรสักอย่างก็เป็นอายุ42ปีเป็นแผลรอบทวารนาน3เดือนแล้วควรรักษาอาการผ่าตัดดีให้ไปหาหมอนะครับแล้วดูว่ามันแผลตรงนั้นมันเป็นอะไรกันแน่นะครับถ้าเกิดหมอเขาแนะนำว่าผ่าตัดก็แนะนำว่าผ่าแต่ถ้าหมอเขายังแนะนำว่าดูไปก่อนได้นะครับเราก็ถามเขาเลยว่าดูไปนานเท่าไรดูอะไรกันแน่แล้วเมื่อไหร่ถึงจะถามถึงต้องผ่านะครับถามตรงๆเลยนะ น้ำท่วมเตรียมยากันยุงเกลือแร่เตรียมยาโรคฉี่หนู Doxy ก็ดีนะครับเตรียมไว้ก็ดีแกะขนมช็อกโกแลตนะก็แกะไปเนาะร่างกายต้องการพลังงาน 2,000 กิโลแคลอรีร่างกายไม่เจ็บป่วยแล้วเราทานได้ 2,000จะทำให้ร่างกายมีอายุนานขึ้นหรือเปล่าเปล่าครับวิธีเรียนแต่ละคนไม่เหมือนกันมีวิจัยรองรับในเรื่องนี้แบบนี้หรือเปล่าผมไม่เคยไปหาเหมือนกันนะครับว่ามันมีหรือไม่มีคุณต้องลองไปหาดูแล้วกันนะครับว่ามีหรือไม่มีนะครับ ฝันถึงสถานที่เบิร์นๆบ่อยๆเป็นอะไรไหมครับไม่ได้เป็นอะไรครับมันเป็นสิ่งนั้นอยู่ในความคิดของคุณมันประจำนั่นแหละคุณอาจจะไม่รู้ตัวหรือรู้ตัวก็ได้นะครับน้ำอัดลมกับชาแล้วรู้สึกเพลียมากกว่าปกติเกิดจากอะไรอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับถ้าเรากินแล้วมันชาหรือมันเพลียมากกว่าปกติก็อย่าไปกินนะครับไปทำให้ตัวเองมีปัญหาทำไมครับใช้คัตเตอร์บัดปั่นหูหรือเปล่าถ้าอยู่ข้างนอกอะได้แต่อย่าไปปั่นลึกเข้าไปข้างในเพราะมันเป็นการดันเอาขี้หูเข้าไปข้างในเยอะขึ้นนะยิ่งหูอื้อใหญ่เลยนะครับ แว่นกรองแสงมีการป้องกันสายตามากน้อยขนาดไหนผมเคยทำไปแล้วนะครับแว่นกันแสงสีฟ้ามันเป็นยังไงลองกลับไปดูคลิปนั้นดูนะครับขนมตกพื้นเพื่อนบอกเอามากินได้เพราะว่าทับเชื้อโรคตายพอดีไม่เชื่อเหรออ๋อหรืออาจจะตกไปปุ๊บเชื้อโรคมันยังมองไม่ทันเราก็เอามากินได้เนาะจะกลับมาอยู่ไทยหรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะครับมันแล้วแต่บางทีก็อาจจะกลับบางทีก็อาจจะยังนะครับอืม ตั้งชื่อ Rosie ว่าเพราะอะไรก็กุหลาบมั้งครับเห็นกุหลาบแล้วมันสวยดีก็เลยเรียกแบบนั้นนะครับลูกกำลังไป elective ที่ UC Davis กับ Edinburgh 3เดือนมีความเห็นอย่างไรก็น่าสนุกดีครับช่วงนี้ไม่ค่อยฝันไม่เกี่ยวอะไรกับการสวดมนต์เนาะตรวจ Bounding Pulse ตอนที่ผู้ป่วยยกแขนไข้ขึ้นเอ่อคนไข้ต้องยกตามหรือเปล่าหรือปล่อยรีแลกซ์ไปเลยได้ทั้งคู่ครับคนไข้จะยกให้ก็ได้หรือเราจะเป็นคนยกเองก็ได้นะครับ แต่จริงๆพวกนั้นเป็นการตรวจไอ้เนี่ยใช่ไหม Water Hammer Pulse ใน Aortic Regurgitation ใช่ไหมมันก็จะมี sign ต่างๆที่เราต้องดูเนาะนี่ก็หนึ่งในนั้นมี Dermoset มี Gerhardt มีอะไรอีกอะ Quincke Piston Pulse ใช่ไหมครับหลายๆอย่างซึ่งพวกนี้ผมก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันแล้วจริงๆนะเอาจริงๆในทางปฏิบัติอะไม่ได้ใช้เลยอะนะแทบไม่ได้ใช้เลยยกเว้นว่าหมอหัวใจบางคนเท่านั้นที่เขาใช้กันแต่ต่อให้เป็นหมอหัวใจก็แบบมันไม่ได้สนใจอะไรมากอะ มันเป็นอะไรที่ก็น่าสนุกดีที่เรารู้ทรายพวกนี้เยอะๆอะตับเต้นม้ามเต้นคอเต้นหัวอย่างเงี้ยเขย่านิ้วเป็นยังไงดู Quincke ดูอะไรเงี้ยนะครับบล็อกชมเมืองไม่น่าจะได้ทำนะครับพิการมีโรคประจำตัวตอนนี้ติดเชื้อในกระแสเลือดต้องเจาะทำไมเจาะน้องต้องตายทำไงดีลูกทรมาน
ทำยังไงดีให้ลองถามหมอเขานะครับอืม ต้องถามหมอเขาเลยนะครับว่าแนะนำเราว่าอย่างไรดีกรณีนี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่ามันจำเป็นจะต้องทำอะไรน้องมีโอกาสรอดแล้วก็มีโอกาสที่จะดีได้แนะนำว่าทำนะทำเสียไม่ว่าสิ่งนั้นคืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดโอกาสรอดแทบไม่มีเลยหรือรอดมาแล้วเนี่ยไม่มีทางปกติอีกเลยหรือแย่ลงกว่าเดิมชัดๆเนี่ยหรือมันเป็นภาวะที่แบบถ้ามันเป็นแบบนี้นะเรารู้ในฐานะที่เรารู้จักกับน้องมาดีว่าอ่าน้องเขาจะไม่ยอมรับชีวิตแบบนี้แน่ๆอย่างงั้นน่ะคืออย่าไปทำนะครับ My 600 pound life คนที่อ้วนมากขนาดนั้นเป็นเพราะป่วยส่วนหนึ่งเป็นเพราะป่วยแล้วก็กินเข้าไปนะครับได้ทั้งคู่นะครับตักถุงน้ำดีออกแล้วจะเป็นนิ่วในท่อน้ำดีได้หรือไม่ยังได้อยู่ครับในบางคนแปรงฟันหลังมื้ออาหารหรือไม่ถ้าแปรงได้ก็ดีนะครับตื่นเช้าแล้วปวดหัวเกิดจากอะไรพวกเนี้ยหยุดหายใจในขณะหลับอะเป็นอาการแรกเลยที่เราต้องไปตรวจนะครับถ้ามีก็รักษาเสียมันจะหายนะครับอืมเดี๋ยวสักพักเราก็จะไปแล้วแหละนะช่วงนี้น่าจะใกล้ครบเวลาแล้วเราปล่อยลูกโป่งไปก่อนแล้วกัน เราน่าจะเลิกไลฟ์เลิกก่อนเวลาน้ำยาล้างจุดซ่อนเร้นบ่อยๆเป็นอันตรายไม่ได้เป็นอันตรายครับใช้ได้นะเขาทำมาเพื่อการนั้นอยู่แล้วนะครับป่วยหนักไม่อยากทรมานมียาอะไรที่ฉีดปุ๊บตายปั๊บไหมครับมีครับแต่ไม่บอกหรอกครับแล้วก็หมอเขาไม่ฉีดให้คุณหรอกครับนะบางคนทา Moisturizer แต่บางคนไม่ใช้อะไรถึงหน้าเนียนก็แล้วแต่คนครับคนเราเกิดมาไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ ปวดหลังจากตีแบดมีแนวทางการรักษาอย่างไรกายภาพครับแล้วก็ไปดูด้วยว่าเราทำอะไรผิดท่าทางแล้วเราก็ต้องวอร์มก่อนเล่นเสมอด้วยนะครับบางทีกล้ามเนื้อมันเกร็งก็ใช้โฟมโรลเลอร์ใช้การยืดกล้ามเนื้อหรือไปเล่นกล้ามหลังให้มันแข็งแรงจะได้หายปวดก็มีนะครับในอนาคตมีการรักษาโรคไตแบบไม่ต้องฟอกเลยไหมครับปลูกถ่ายไตปัจจุบันก็มีแล้วครับแต่ปัจจุบันก็มีอยู่แค่เนี้ยปลูกถ่ายไตกับล้างไตนะครับไม่มีอย่างอื่น 81ปีหัวใจตีบความดันไขมันร่วมด้วยหมอลงความเห็นว่าให้ผ่าด้วยวิธี TAVI ถือเป็นเคสด่วนไหมครับอืมตอบไม่ได้เนาะตอบไม่ได้ว่าด่วนขนาดไหนมันขึ้นอยู่กับอาการที่มันเป็นนี่บอกมาแต่โรคนะครับดังนั้นก็ถามคุณหมอเขาก็ได้เพราะบางที TAVI ก็ต้องจองคิวนานไม่ใช่ว่าทำวันนี้จองวันนี้แล้วพรุ่งนี้ได้เลยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับเชียงรายน้ำท่วมหนักในรอบ100ปีแต่ตอนนี้เย็นที่กรุงเทพปริมาณคนโดนถล่มหนักมันจะมีโรคระบาดอะไรหลังน้ำท่วมลดได้บ้างก็เคยพูดไปแล้วอะครับนะลองย้อนไปฟังคลิปนั้นดูนะ พวกสายแบบนั้นน่าจะให้คนไข้คัดกรองแล้วตัวเองที่บ้านแต่คนไข้คงไม่มีความรู้ถึงโอ้ไม่ได้หรอกครับขนาดนิสิตแพทย์เองยังตรวจไม่เป็นเลยจะไปให้คนไข้ตรวจตัวเองฝันไปเถอะวิ่ง30นาทีเผาผลาญไขมันได้หรือเปล่าได้ครับป้องกันกระดูกพรุนตอนอายุเยอะก็เหมือนที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วครับอายุ63ปีส่องกล้องลำไส้เจอติ่งเนื้อส่งตรวจแต่ยังไม่ใช่เนื้อลายลูกมีความเสี่ยงมะเร็งลำไส้มากกว่าปกติไหมไม่ครับ ทริกหน้าเด็กของผมก็เหมือนโดมที่อธิบายไปออกกำลังกายสม่ำเสมอนอนพักผ่อนเพียงพอลดความเครียดทานอาหารให้มันสมดุลนะไม่ใช้สิ่งเสพติดไปอยู่กับธรรมชาติบ้างแล้วก็อยู่กับคนที่มันควรอยู่คุยกับคนที่ควรคุยแค่นั้นเองก็พื้นฐานเหมือนที่สอนทุกคนนะครับแต่คนไม่เห็นมันจะทำกันเลยออกกำลังกายทุกวันทำเปล่าเครียดง่ายไม่รู้จักวิธีเอาไปปล่อยความเครียดทิ้งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับคลิปที่น้องนักศึกษาแพทย์ฟังสัมภาษณ์ผมก็ลองไปฟังเล่นสนุกๆนะครับ เม็ดขนุนจำปามีออกซาเลตไหมไม่ทราบเหมือนกันครับลองไปกูเกิลดูสิครับว่ามีหรือเปล่าเนาะฟังไลฟ์ไปทำคาร์ดีโอไป60นาทีก็ลุยเลยครับคนตื่นทำมันก็ไม่ได้ตื่นขนาดนั้นนะเราก็เป็นคนธรรมชาติปกตินี่แหละของคุณวรรณาเมื่อกี้ตอบไปแล้วนะครับอืมโอเคเราว่าเราไปก่อนเวลาดีกว่าเพราะว่าวันนี้เราตอบคำถามครบเรียบร้อยแล้วเราก็ปล่อยแสงให้แต่ละคนถ้าใครจะถามมาหลังจากนี้ก็ไปถามผมในไลฟ์ครั้งหน้าแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าไลฟ์นี้มันก็เรียบร้อยเราจบเรียบร้อยครบทุกอย่างไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เจอน้ำท่วมด้วยนะครับอันนี้ก็ลำบากอยู่นะครับเป็นน้ำท่วมที่โหดสาหัสมากมายนะครับโอเควันนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราก็เจอกันใหม่ในไลฟ์ครั้งหน้านะครับ
อืม